말씀 잘 들어주시기 바랍니다. ก็หวังว่าทุกคนจะตั้งใจฟังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 하나님 아버지 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 또 말씀을 전할 수 있는 귀한 시간을 허락해 주심을 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงอนุญาตให้เราได้มาประกาศพระวจนะของพระองค์ 예, 참석하신 모든 분들이 하나님의 살아계심과 성경이 사실인 것이 마음속에 믿어지기를 원합니다. เราอยากให้พี่น้องทุกคนในที่นี้มีความเชื่อมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้า 예, 이번 시간에도 졸지 않고 딴 생각하지 않고 말씀에 집중할 수 있도록 도와주십시오. ขอพระเจ้าทรงช่วยพวกเราทุกคนให้เราตั้งใจฟังพระวจนะของพระองค์ให้เราไม่มีความง่วงและไม่คิดถึงเรื่องอื่น 예수님 이름으로 기도드립니다. อธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ 아멘. 아멘. 예. 우리 성경 이사야 41장 21절에서 23절 말씀입니다. เราจะดูในพระวจนะอิสยาห์บทที่ 41 ข้อที่ 21 ถึง 23 ค่ะ 예, 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ พระยาเวห์ตรัสว่าจงนำคดีของเจ้ามากษัตริย์ของยาโคบตรัสว่าจงเอาข้อพิสูจน์ของเจ้ามาให้พวก 네, 다 같이. อ่านด้วยกันทั้งหมดนะคะ ให้พวกเขาเอามาและบอกพวกเราว่าจะเกิดอะไรขึ้นจงบอกว่าสิ่งที่ล่วงเลยมาแล้วมีอะไรบ้างเพื่อเราจะพิจารณาสิ่งเหล่านี้แล้วทราบถึงผลที่ตามมาของสิ่งเหล่านั้นหรือพูดให้พวกเราฟังถึงสิ่งที่จะบังเกิดมาจงบอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เพื่อพวกเราจะรู้ว่าพวกเจ้าเป็นพระจงให้สิ่งดีหรือสิ่งร้ายเพื่อพวกเราจะจ้องและมองดูพร้อมกัน 네, 여러분 종교와 신앙의 차이를 아십니까? ทุกคนรู้คำว่าศาสนากับคำว่าความเชื่อมันต่างกันยังไงไหมคะ 네, 종교는 어떤 사람이 신을 만들어 놓으면 다른 사람들은 그 만든 신에게 복을 빌고 섬기는 것입니다. ศาสนานะคะคือเมื่อมีคนสร้างเทพเจ้าขึ้นมาคนอื่นๆก็จะมาขอพรและนับถือเทพเจ้าที่ถูกสร้างขึ้นนั้นนะคะ 사람이 만들어 놓은 그 신을 섬기는 것이 종교입니다. การนับถือเทพเจ้าที่มนุษย์สร้างขึ้นเรียกว่าศาสนาค่ะ 사람이 만든 신의 종류가 얼마나 많은지 아십니까? ทุกคนทราบไหมคะว่าประเภทของเทพเจ้าที่มนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะมีเยอะมากแค่ไหน 인도에는 3억 3천만 개의 신이 있다고 합니다. อินเดียนะคะมีถึง330 ล้านองค์ค่ะ 네팔에는 2억 개의 신이 있다고 얘기를 합니다. และมีคนกล่าวว่าเนปาลนะคะมีถึง200 ล้านองค์ค่ะ 그리고 일본에도 약 한 800만 개의 신을 섬기고 있습니다. ส่วนญี่ปุ่นนะคะมีประมาณ8 ล้านองค์ที่ผู้คนนับถือบูชากันอยู่ค่ะ 다 사람들이 만들어 놓은 신을 섬기고 살아가고 있습니다. มีมนุษย์ทุกคนมนุษย์ในโลกนะคะมีคนที่นับถือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะ 그런데 신앙은 다릅니다. แต่ว่าความเชื่อในพระเจ้าอะค่ะจะต่างกันออกไปนะคะ 신앙은 확실히 믿을 수 있는 이 세상을 만드신 그 주인을 발견하고 그분께 나의 삶을 맡기고 의지하면서 사는 것이 신앙입니다. คำว่าความเชื่อในพระเจ้าค่ะจะต่างศาสนาตรงที่เราสามารถเชื่อมั่นได้อย่างมั่นใจนะคะเพราะว่ามีทั้งหลักฐานและเป็นพระเจ้าเป็นผู้ที่เราสามารถพึ่งพาได้ค่ะ 그래서 정말 신은 이 세상을 창조하였을 뿐만 아니라 세상 역사를 이끌어 가시는 분이라고 할 수 있습니다. และพระเจ้านะคะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้ที่สร้างโลกนี้ขึ้นมาเท่านั้นแต่พระองค์ยังเป็นผู้ที่ควบคุมประวัติศาสตร์ของมนุษย์ด้วยค่ะ 여러분 이 세상에 참 신은 몇 분인가요? 정말 신은 몇 분이에요? ทุกคนครับพระเจ้าที่เที่ยงแท้ค่ะมีกี่องค์คะทุกคนคิดว่า 네, 한 분이죠. องค์เดียวค่ะ 네, 하나님께서 사람을 만들었는데 사람들은
다른 신들을 만들어 놓고 지금 섬기고 있습니다. คือพระเจ้านะคะทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาแต่กลับกลายเป็นว่ามนุษย์สร้างเทพเจ้าอื่นๆขึ้นมาแล้วนับถือสิ่งเหล่านั้นแทนค่ะ 예, 그래서 성경은 말씀을 하고 있습니다. 정말 신의 조건이 무엇인지 한번 알아보자. ดังนั้นในพระคัมภีร์นะคะพระเจ้าจึงตรัสไว้ว่าจงนำคดีของเจ้ามาจงเอาข้อพิสูจน์ของเจ้ามา 예, 그래서 21절 말씀은 내가 신이라면 확실한 증거를 보이라. 신이라는 것을 증명해 보라는 말씀입니다. คือพระเจ้ากำลังตรัสว่าถ้าเจ้าเป็นเทพเจ้าจริงแสดงหลักฐานที่ชัดเจนออกมาพิสูจน์ให้เห็นว่าเจ้าเป็นพระเจ้าที่แท้จริง 예, 그리고 22절 말씀은 신의 조건에 대해서 말씀을 하고 있습니다. และในข้อที่22 23นะคะคือกำลังกล่าวเกี่ยวกับเงื่อนไขของการเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ค่ะ 신의 조건은 과거에 있었던 일뿐만 아니라 앞으로 일어날 일에 대해서도 정확히 말을 할 수 있어야 된다라고 말씀을 하고 있습니다. คือพระเจ้ากำลังตรัสว่าถ้าเป็นพระเจ้าที่แท้จริงจะไม่เพียงแต่ต้องสามารถบอกเหตุการณ์ในอดีตได้เท่านั้นแต่ยังต้องสามารถบอกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างแม่นยำด้วยค่ะ 앞으로 어떤 일이 일어날지 정확히 안다면 그것은 참신이 맞죠. ถ้าพระองค์นั้นนะคะสามารถรู้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างแม่นยำค่ะคือเราสามารถถือได้ว่าพระเจ้าองค์นั้นเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ได้ใช่ไหมคะ 예, 그리고 또 23절은 복을 내리든지 화를 내리라라고 말씀하셨습니다. ส่วนในข้อที่23นะคะถ้าเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้จะต้องให้สิ่งดีหรือสิ่งร้ายได้ค่ะ 생사화복 알죠? 네, 생사화복을 주관할 수 있느냐? 네, 복을 내리고 화를 내릴 수 있다면 그렇다면 세상의 주인임을 내가 인정해 줄게라는 그 말씀입니다. จงให้สิ่งดีหรือสิ่งร้ายนะคะก็คือจะต้องเป็นพระเจ้าที่ให้พรหรือว่าคำสาปแช่งได้ค่ะ 예, 하나님께서는 이스라엘 역사를 통해서 참신이심을 증명하셨습니다. และพระเจ้านะคะทรงทำให้เราทราบว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ผ่านชาวอิสราเอลค่ะ 예, 여기 보시면요. 예, 여기 보시면 하나님은 이스라엘 민족을 선택하셨죠. คือพระเจ้านะคะทรงเลือกชนชาติชาวอิสราเอลค่ะ 이스라엘 민족을 통해서 하나님은 기적을 일으키십니다. และพระเจ้านะคะทรงให้ปาฏิหาริย์หรือว่าการอัศจรรย์นะคะเกิดขึ้นผ่านชนชาติชาวอิสราเอลค่ะ 네, 기적은 전혀 불가능한 일을 가능하게 만드는 것이 기적이잖아요. การอัศจรรย์หรือว่าปาฏิหาริย์นะคะคือการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ใช่ไหมคะ 네, 그것은 사람의 능력이 아니고 하나님만이 할 수 있는 것입니다. คือการอัศจรรย์นะคะมนุษย์ไม่สามารถทำได้ด้วยความสามารถของตัวเองได้แต่ต้องเป็นพระเจ้าเท่านั้นที่ทำได้ค่ะ 네, 그래서 하나님께서는 여러분 홍해를 가르신 기적 아시죠? ทุกคนยังจำการอัศจรรย์ทะเลแดงแหวกทะเลแดงได้ไหมคะ 네, 그것을 통해서도 우리가 하나님이 계시다라는 것을 알 수 있습니다. ผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นนะคะทำให้เราได้รู้จักว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ใช่ไหมคะ 자, 성경에는 하나님이 베푸신 많은 기적들이 기록이 되어 있습니다. ในพระคัมภีร์นะคะได้บันทึกการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงกระทำไว้นะคะไว้มากมายค่ะ 네, 그리고 예언의 성취입니다. และการสำเร็จตามคำพยากรณ์ค่ะ 예, 이스라엘 백성들이 앞으로 어떻게 될 것이라는 말씀이 성경에 기록이 되어 있습니다. ในพระคัมภีร์นะคะบันทึกไว้ว่าในอนาคตอิสราเอลจะกลายเป็นอย่างไรได้บันทึกเอาไว้ด้วยค่ะ 아주 오래전에 기록된 그 말씀들이 다 성취가 되었고 또 앞으로도 계속해서 성취가 될 것입니다. คือพระวจนะที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ค่ะมันเกิดขึ้นตามที่ถูกบันทึกเอาไว้อย่างจริงๆค่ะ 그래서 이스라엘 민족을 통해서 하나님이 정말 살아계시는구나라는 것을 알 수 있습니다. และผ่านเรื่องราวของชนชาติอิสราเอลนะคะจะทำให้เรารู้การมีอยู่ของพระเจ้าค่ะ 예, 그리고 정말 중요한 것은 하나님은 이스라엘 민족을 통해서 예수 그리스도를
이 땅에 보내주셨습니다. และสิ่งที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งนะคะคือพระเจ้าส่งพระเยซูคริสต์นะคะผ่านมาทางชนชาติชาวอิสราเอลค่ะ 그 예수 그리스도를 통해서 세상 모든 사람들을 구원하고 영원한 천국에 갈 수 있도록 말씀을 하셨습니다. และพระเยซูคริสต์นะคะเป็นผู้ที่จะทำให้ทุกคนบนโลกนะคะได้รอดและได้ขึ้นสวรรค์นิรันดร์ค่ะ 그래서 우리는 이 하나님의 살아계심에 대해서 정확히 알아야 되고요. สิ่งแรกที่เราต้องรู้นะคะคือเราต้องมั่นใจในการมีอยู่ของพระเจ้าค่ะ 이 예수를 통해서 나의 모든 죄 문제를 해결하고 영원한 천국에 갈 수 있는 그런 믿음을 가져야 됩니다. และเราจะต้องมีความเชื่ออย่างมั่นใจว่าพระเยซูคริสต์ทรงลบล้างบาปให้เราทั้งหมดแล้วทำให้เราสามารถขึ้นสวรรค์นิรันดร์ได้ค่ะ 자, 이스라엘 민족은 2600년 전에 완전히 멸망이 됐습니다. คือเมื่อ 2,000 กว่าปีนะคะคือชนชาติชาวอิสราเอลนะคะได้พังพินาศไปค่ะ 그런데 지금은 완전히 회복됐습니다. แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะคะชาวอิสราเอลนะคะได้ฟื้นคืนมาอย่างสมบูรณ์แล้วค่ะ 지금 이스라엘 민족은 그 어느 나라보다 잘 살고 있죠? ปัจจุบันนี้ค่ะชาวอิสราเอลค่ะอยู่ดีกินดีมากกว่าประเทศอื่นใดเลยใช่ไหมคะ 여러분 아십니까? ทุกคนทราบไหมคะ 지금은 세계 1등 국가. คนที่ประเทศที่อาศัยอยู่ดีกินดีมากที่สุดในโลกคือประเทศอะไรคะ 그런데 하나님께서 이스라엘을 언제 회복시켜 주실지 말씀을 하셨습니다. คือพระเจ้าตรัสไว้นะคะว่าจะทรงฟื้นคืนชาวอิสราเอลขึ้นมาค่ะ 자, 회복의 시기는 세상의 마지막입니다. 마지막 때입니다. และช่วงเวลาที่ชาวอิสราเอลฟื้นฟูขึ้นมานะคะก็เป็นจุดสิ้นสุดของโลกด้วยค่ะ 여기 보시면 끝날에 내가 내 하나님 여호와께로 돌아올 것이라고 말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าในการภายหน้าท่านจะกลับมาหาพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน 이것은 이스라엘 민족의 회복을 얘기하는 말씀입니다. กำลังกล่าวถึงว่าชาวอิสราเอลนะคะจะกลับมาหาพระองค์โดยการได้รับการฟื้นคืน 성경 말씀대로 이스라엘이 회복됐는데요. ก็คืออิสราเอลนะคะได้รับการฟื้นคืนตามที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ค่ะ 2600년 전에 멸망되었고 1900년간 전 세계에 뿔뿔이 흩어져서 살았습니다. ก็คือชาวอิสราเอลประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลนะคะได้ล่มสลายเมื่อประมาณ 2,600 ปีก่อนค่ะ 자, 이스라엘 땅은 완전히 황무지가 됐습니다. แผ่นดินของชาวอิสราเอลนะคะได้พังพินาศไปค่ะ 여기 보시면 2600년 전에 멸망이 됐고 그리고 1900년 전에 이스라엘 땅에서 완전히 쫓겨난 거예요. ก็คือแผ่นดินนะคะล่มสลายพังพินาศไปในประมาณ 2,600 ปีก่อนและกระจัดกระจายไปทั่วโลกเป็นเวลา 1,900 กว่าปีค่ะ 그런데 1948년 이스라엘은 독립을 했습니다. แต่ว่าในปี 1948 นะคะอิสราเอลได้รับเอกราชอีกครั้งค่ะ 전 세계에 흩어졌던 이스라엘 백성들은 다시 자기 땅으로 돌아갔습니다. ชาวอิสราเอลที่เคยกระจัดกระจายไปทั่วโลกเป็นเวลากว่า 1,900 ปีนะคะได้รับเอกราชขึ้นอีกครั้งค่ะ 썰매 없는 땅이 이제 농사를 지을 수 있는 땅이 되었습니다. คือแผ่นดินที่เคยรกร้างว่างเปล่านะคะตอนนี้นะคะได้กลายเป็นแผ่นดินเกษตรกรรมค่ะ 전 세계에 흩어져서 학살을 당했던 민족이 이제는 강국이 되었습니다. คือเคยเป็นประเทศที่โดนคนอื่นไล่ฆ่าสังหารหมู่นะคะแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นประเทศที่แข็งแกร่งแล้วค่ะ 정말 이렇게 됐다면 우리는 그 하나님의 말씀을 믿을 수 있는 거예요. คือถ้าเป็นไปตามแบบนี้จริงๆนะคะคือเราจะสามารถเชื่อมั่นในพระวจนะของพระเจ้าที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ได้อย่างมั่นใจใช่ไหมคะ 이 성경에 보면요. 지금 현재 이스라엘 민족이 1948년에 독립을 해서 지금 잘 살고 있는데요. คือหลังจากที่ชาวอิสราเอลได้รับเอกราชแล้วค่ะตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ดีกินดีมากค่ะ 이스라엘 민족의 회복에 관한 말씀이 성경에 기록됐습니다. คือพระคัมภีร์นะคะก็ได้บันทึกเอาไว้ว่าชาวอิสราเอลนะคะจะฟื้นคืนขึ้นมาค่ะ 지금으로부터 3,500년 전에 모세가 기록한 성경에 이스라엘 회복에 대해서 말씀하셨습니다. หนังสือโมเสส5 เล่มแรกของพระคัมภีร์นะคะได้เขียนเมื่อประมาณ 3,500 ปีก่อนค่ะ 그리고 2,700년 전에
이사야 선지자가 이스라엘 회복에 대해서 말씀하셨습니다. ส่วนหนังสืออิสยาห์นะคะเขียนว่าอิสราเอลจะฟื้นคืนกลับมาค่ะเมื่อประมาณ 2,700 ปีก่อนค่ะ 예, 그리고 2600년 전에 에스겔 선지자가 또 말씀을 하셨습니다. และในหนังสือเอเสเคียลนะคะเขียนเมื่อประมาณ 2,600 ปีก่อน พระเจ้าได้ตรัสไว้ล่วงหน้าแล้วว่าอิสราเอลจะทรงฟื้นคืนขึ้นมาค่ะ 예, 그런데 선지자들이 말씀하신 그대로 이스라엘이 완전히 회복이 됐습니다. แล้วชนชาติอิสราเอลนะคะก็ฟื้นคืนขึ้นมาตามคำพยากรณ์ของผู้เผยพระวจนะค่ะ 예, 실제로 그렇게 됐는지 좀 확인을 해보겠습니다. เราจะมาตรวจสอบดูก่อนนะคะว่าเป็นไปตามแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า 예, 하나님의 약속인데요. เป็นพระวจนะพระสัญญาของพระเจ้า 예, นะคะ 사람이 살 수 없었던 땅을 아주 멋지게 만들어 주셨습니다. พระองค์ทรงทำให้ดินแดนที่ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้กลายเป็นที่สวยงามอย่างมาก 예, 에스겔 36장에 나온 말씀인데요. เป็นพระวจนะที่อยู่ในเอเสเคียลบทที่ 36 ค่ะ 예, 이 말씀을 제가 좀 쉽게 적어놨는데요. ก็ได้อาจารย์ได้ทำมาเป็นสรุปมาให้ฟังง่ายๆนะคะ 네, 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ พ 설문 ระองค์ทรงสัญญาว่าจะทำให้แผ่นดินที่ถูกทิ้งร้างไร้ค่ากลายเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์สำหรับการเกษตร 네, 이게 하나님의 약속인 거예요. นี่เป็นพระวจนะพระสัญญาของพระเจ้าค่ะ 네, 쓸모없는 땅을 농사 지을 수 있는 땅으로 내가 만들어 주겠다. พระองค์สัญญาว่าจะทำให้แผ่นดินที่ถูกทิ้งร้างไร้ค่ากลายเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์สำหรับการเกษตรค่ะ 네, 이게 바로 옛날 이스라엘 땅이었습니다. นี่เป็นแผ่นดินในสมัยก่อนของอิสราเอลค่ะ 네, 호수 근처에 있는 아주 작은 마을이었죠. เป็นหมู่บ้านเล็กๆใกล้ทะเลสาบค่ะ 네, 그런데 겨우 집 몇 채만 보입니다. คือใกล้ทะเลสาบนะคะมีผู้คนอาศัยอยู่รวมกันมากมาย แต่กลับเห็นบ้านเพียงไม่กี่หลังเท่านั้นค่ะ 네, 그리고 산에는 바위와 자갈만 있었습니다. และบนภูเขานะคะไม่มีต้นไม้สักต้นเลยค่ะ 나무가 없어요, 나무가. ไม่มีต้นไม้เลยค่ะ 네, 그리고 바닷가 주변에는 사람이 살지 않았습니다. มีคนบอกว่าบริเวณรอบชายทะเลจะมีผู้คนอาศัยอยู่มาก แต่กลับไม่มีผู้คนเลยค่ะ 그리고 사막처럼 버려진 땅이었습니다. เป็นแผ่นดินที่ถูกทิ้งร้างเหมือนกับทะเลทรายค่ะ 사람들이 겨우 살아가던 그 땅이었던 겁니다. เป็นแผ่นดินที่ผู้คนแทบจะอาศัยอยู่ไม่ได้ค่ะ 네, 성경 말씀대로 이스라엘 땅은 완전히 황무지였습니다. เป็นไปตามที่พระวจนะบอกเอาไว้นะคะว่าแผ่นดินของชาวอิสราเอลนะคะจะเป็นที่รกร้างว่างเปล่าค่ะ 여러분 1년에 내리는 비의 양이요. 어떤 지역은 50mm밖에 안 됩니다. 1년에 내리는 비의 양이 50mm밖에 안 되는 거예요. คือเป็นแผ่นดินที่ฝนนะคะตกลงมาได้ไม่ถึง50ปริมาณไม่ถึง50มิลลิเมตรค่ะ 예, 그리고 이스라엘 땅은 이 비를 흡수하는 땅입니다. 모래 땅이었어요. คือแผ่นดินอิสราเอลนะคะเป็นแผ่นดินที่เป็นทะเลทรายค่ะฝนแทบไม่ตกลงมาเลยค่ะ 예, 그러니까 비가 와도 물이 금방 사라져 버리는 거예요. ถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมานะคะ แต่น้ำก็จะหายไปในทันทีค่ะ 예, 그 땅에서는 농사를 지을 수가 없었습니다. เป็นแผ่นดินที่ไม่สามารถทำการเกษตรกรรมได้เลยค่ะ 예, 그래서 사람이 살 수 없는 땅이었어요. เป็นแผ่นดินที่มนุษย์ไม่สามารถอยู่อาศัยได้ค่ะ 자, 그런데 이제 오래 버려진 그 쓸모없는 땅이었는데, 근데 이 사람이요, 미국에 있는 소설가였습니다. ก็อิสราเอลนะคะเป็นดินแดนที่ถูกทิ้งร้างไร้ค่ามาเป็นเวลานาน ส่วนคนท่านนี้นะคะเป็นคนที่ได้ไปประเทศอิสราเอลค่ะ 자, 이 사람은 이 1856년도에 갈릴리 호수에서 예루살렘까지 약간 40마일을 가면서 나무 한 그루도 보지 못하였고 사람 한 명을 보지 못했다고 얘기했습니다. คือคนคนนี้นะคะในปี 1856 เขาได้เดินทางจากทะเลสาบกาลิลีไปยังเยรูซาเล็มระยะทาง 40 ไมล์ไม่พบต้นไม้สักต้นและไม่พบผู้คนแม้แต่คนเดียวค่ะ 64km를 갔는데 모두가 사막 땅이었던 거예요.
40 ไมล์ก็คือประมาณ 64 กิโลเมตรนะคะ ก็คือเดินไปนะคะ ก็เจอแต่ทะเลทรายค่ะ 그런데 이 이스라엘 땅을 보면 하나님의 말씀이 성취되는 것이 불가능하게 보였습니다. เมื่อมองดูแผ่นดินอิสราเอลด้วยตานะคะ ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ที่พระวจนะพระคำของพระเจ้าจะบรรลุผลสำเร็จค่ะ 그래서 과거에는 교회 다니는 사람뿐만 아니라 목사님들도 이스라엘이 회복될 거라고 생각했던 사람이 없었습니다. คือในสำหรับนักวิทยาศาสตร์นะคะ และไม่ใช่แค่พี่น้องในคริสตจักรเท่านั้นนะคะ รวมถึงอาจารย์นะคะ ก็ไม่เชื่อในพระวจนะคำนี้เหมือนกันค่ะ 왜냐하면 이스라엘이 회복되는 것은 불가능하게 보였기 때문입니다. เพราะว่าการมองดูว่าชาวอิสราเอลจะฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะมันดูเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ 여러분 신은 죽었다라고 얘기한 사람 알아요? ทุกคนรู้จักคนที่เขาพูดว่าพระเจ้าตายไปแล้วไหมคะ 니체라는 사람 아십니까? รู้จักคนชื่อ 알아요. 니체. นิเชลไหมคะ 이 사람은 원래 아버지가 목사였어요. คือคนชื่อนิเชลเนี่ยนะคะเขามีคุณพ่อเป็นศิษยาภิบาลค่ะ 본인도 신학대학에 들어갔습니다. และตัวเองนะคะก็신학대학. เรียนเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ค่ะ 그런데 이 사람은 신은 죽었다라고 얘기한 거예요. เขาพูดคำพูดของเขาพูดว่าพระเจ้าตายไปแล้วค่ะ 왜 그렇게 얘기했냐면 이스라엘 민족을 보고 그렇게 얘기를 한 겁니다. ถ้าถามว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนั้นนะคะ คือเขามองดูที่ชนชาติอิสราเอลค่ะเขาก็เลยคิดว่าพระเจ้าตายไปแล้ว 하나님의 선택된 그 나라가 완전히 망한 것을 보니까 하나님은 없다라고 믿었던 거예요. พอเห็นประเทศที่พระเจ้าเป็นผู้ทรงเลือกได้พังพินาศไปแบบนั้นนะคะเขาก็เลยคิดว่าพระเจ้าตายไปแล้ว 만약에 그 사람이 이스라엘이 회복되는 것을 보았다면 하나님을 확실하게 믿었겠죠? แต่ว่าถ้าคนคนนั้นนะคะที่พูดว่าพระเจ้าตายแล้วได้เห็นกับตาตัวเองว่าอิสราเอลฟื้นคืนขึ้นมาอีกครั้งตามคำของพระเจ้าจริงๆเขาก็จะเชื่อแล้วใช่ไหมคะว่าพระเจ้าทรงมีอยู่จริง 그건 성경 말씀에 그대로 기록이 됐기 때문입니다. เพราะว่าพระคัมภีร์นะคะได้บันทึกเอาไว้แบบนั้นค่ะ 지금 이스라엘이 완전히 회복된 걸 우리가 알지 않습니까? คือเราสามารถรู้ได้ไหมคะว่าชาวอิสราเอลจะฟื้นคืนกลับมาเมื่อไหร่ 우리는 정말 하나님이 살아계시는구나라는 것을 믿을 수 있습니다. แต่ว่าถ้าเราได้เห็นกับตานะคะว่าชาวอิสราเอลฟื้นขึ้นมาจริงๆค่ะเราจะมีความเชื่ออย่างมั่นใจเลยค่ะว่าพระเจ้าทรงมีอยู่จริง 자, 지금은 이스라엘은 녹색 가정카 땅으로 바뀌었습니다. คือที่แผ่นดินอิสราเอลนะคะตอนนี้นะคะได้กลายเป็นแผ่นดินที่เต็มไปด้วยสีเขียวค่ะไม่ใช่แผ่นดินที่รกร้างว่างเปล่าอีกต่อไปแล้วค่ะ 지금은 멋지게 농사지을 수 있는 땅이에요. เป็นแผ่นดินที่ปัจจุบันนะคะได้ทำการเกษตรได้อย่างมากมายค่ะ 그리고 야채와 과일도 아주 많습니다. และตอนนี้นะคะก็มีผักและผลไม้ดีๆมากมายค่ะ 사막에서 꽃을 재배하고 있습니다. ในทะเลทรายนะคะก็สามารถปลูกดอกไม้ได้ด้วยค่ะ 그리고 지금은 많은 농산물을 생산을 하고 있습니다. และในปัจจุบันนะคะข้าวก็ผลิดอกออกผลอย่างอุดมสมบูรณ์ค่ะ 과일도 생산하고 있고요. มีผลไม้แสนอร่อยค่ะ 그래서 이스라엘은 농산물의 70%를 지금은 수출을 하고 있습니다. และประเทศอิสราเอลนะคะได้ส่งออกผลผลิตทางการเกษตรถึง 70% ค่ะ 여러분 이스라엘 주변에 있는 나라들은 자기들이 먹을 수 있는 식량을 약 한 1%밖에 생산을 못하고 있어요. สำหรับประเทศรอบๆอิสราเอลค่ะมีอัตราในการส่งเรื่องอาหารพืชพันธุ์นะคะไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำค่ะ 99%를 그 사람들은 사 먹고 있습니다. พวกเขานะคะขายน้ำมันเพื่อนำเงินมาซื้ออาหารถึง 99% ค่ะ 그런데 똑같은 사막에서 이스라엘은 농산물의 70%를 수출을 하고 있습니다. แต่ในทะเลทรายเดียวกันนะคะอิสราเอลแม้จะมีประชากรด้านการเกษตรน้อยกว่าแต่กลับสามารถส่งออกผลผลิตทางการเกษตรได้ถึง 70% ค่ะ 이스라엘 사람들 중에 농사 짓는 사람이 10명 중에 1명밖에 안 돼요. คือในอิสราเอลนะคะคนที่ทำการเกษตรได้ค่ะใน10 คนนะคะมีเพียงแค่1 คนเท่านั้นค่ะ
하나님께서 도와주시지 않으면 절대로 일어날 수 없는 기적인 겁니다. เป็นปาฏิหาริย์ที่ถ้าไม่มีพระเจ้าช่วยไม่สามารถเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้แน่นอนค่ะ 예, 그래서 사람이 살 수 없는 황무지를 사람이 잘 살 수 있는 아름다운 땅으로 예, 바꾸어 주셨습니다. และพระเจ้านะคะได้เปลี่ยนให้ดินแดนที่เคยรกร้างว่างเปล่าให้กลายเป็นดินแดนที่สวยงามและเหมาะสมสำหรับการอยู่อาศัยแล้วค่ะ 이런 놀라운 일들을 하나님께서 이루어 주셨습니다. สิ่งที่น่าทึ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงทำให้เกิดขึ้นค่ะ 나 여호와가 말했으니 이루리라. เรายาเวได้ลั่นวาจาแล้วและเราจะทำเช่นนั้น 예, 하나님께서 말씀하신 것은 반드시 이루어집니다. ทุกสิ่งที่พระเจ้าได้ลั่นวาจาออกมาค่ะ พระองค์จะทรงทำให้เกิดขึ้นตามนั้นค่ะ 네, 그리고 2600년 전에 기록된 성경에 무너진 곳을 건축하고 빈 땅을 건축하게 될 것이라고 말씀하셨습니다. พระคัมภีร์ที่ถูกบันทึกไว้เมื่อ 2,600 ปีก่อนนะคะได้ตรัสไว้ว่าซากปรักหักพังจะถูกสร้างขึ้นใหม่ 예, 이거 쉽게 제가 적어놨는데요. 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านอันนี้ด้วยกันนะคะ พระองค์ทรงสัญญาว่าจะทำให้มีอาคารสวยงามมากมาย สร้างขึ้นในแผ่นดินที่ไม่มีอะไรเลย 네, 여기 보시면 이제 이스라엘 땅에 점점 건물이 세워지고 있었습니다. เมื่อดูตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่าอิส 네, ราเอ 얼마 ล 전까지만 해도 빈 땅이었는데 지금은 이제 건물이 세워지고 있습니다. ก็คือเมื่อก่อนนะคะเป็นแผ่นดินรกร้างว่างเปล่าแต่ตอนนี้นะคะ มีการสร้างบ้านตึกอาคารหลายหลังขึ้นแล้วค่ะ 예, 이렇게 계속 건물이 세워지고 있는데요. ตอนนี้นะคะมีตึกอาคารมากมายเลยใช่ไหมคะ 예, 지금 현재 이스라엘 땅입니다. อันนี้นะคะคือแผ่นดินอิสราเอลในปัจจุบันค่ะ 지금 현재는 너무나 아름답고 많은 건물들이 세워져 있습니다. ประเทศอิสราเอลตอนนี้นะคะมีตึกสวยงามมากมายและเป็นแผ่นดินที่อาศัยอยู่ดีกินดีมากค่ะ 완전히 바뀌었죠? 완전히 바뀌었죠? เปลี่ยนไปโดยสมบูรณ์แบบเลยใช่ไหมคะ 예, 이게 바로 이스라엘 땅인데요. นี่คือแผ่นดินอิสราเอลนะคะ 그림같이 아름다운 땅으로 변화가 됐습니다. ได้เปลี่ยนเป็นแผ่นดินที่งดงามแล้วค่ะ 자, 그리고요. 이 동영상을 한번 보도록 하겠습니다. เราจะมาดูวิดีโอร่วมกันสักครู่นะคะ 볼륨 안 나오네. 소리. 소리 안 나오네. 소리가 안 나오네. 소리 안 나와요. But it's time
find the road. Blue sky, from to the highland, dark eyes lost in silver. Come baby, gotta let me in. Blue sky, from to the highland, dark eyes lost in silver. Come baby, gotta let me in. 예, 완전히 회복됐죠? คือฟื้นคืนกลับมาอย่างสมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะ 여러분 하나님이 도와주지 않으면 안 되는 거예요. ทุกคนคะถ้าไม่มีพระเจ้าทรงช่วยนะคะ ไม่สามารถเกิดขึ้นแบบนี้ได้แน่นอนค่ะ 어떤 사람이 얘기했습니다. บางคนก็พูดค่ะว่า 농사는 하나님이 지어주는 것이다. การเกษตรนั้นเป็นการที่พระเจ้าทรงช่วยให้มันโตขึ้น 네, 아무리 전문적인 농사꾼이라도 하나님이 도와주지 않으면 농사를 지을 수가 없는 겁니다. ถึงแม้ว่าเกษตรกรคนนั้นจะปลูกพืชเก่งมากแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าพระเจ้าไม่ทรงช่วยให้มันเติบโตขึ้นนะคะ ก็ไม่มีการเติบโตของพืชพันธุ์แน่นอนค่ะ 네, 이스라엘 민족이 아무리 노력을 해도 하나님께서 도와주시지 않으면 회복을 할 수가 없는 겁니다. ถ้าชาวอิสราเอลนะคะ ถึงแม้จะพยายามมากแค่ไหนให้แผ่นดินมันฟื้นคืนขึ้นมานะคะ ถ้าพระเจ้าไม่ช่วยนะคะ มันไม่เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ 네, 하나님은 살아계시다. คือกำลังบอกว่าพระเจ้านะคะทรงมีอยู่ 네, จริงค่ะ 그리고 이스라엘 민족이 자기 땅으로 돌아올 것이라고 얘기를 했는데요. 실제로 그렇게 되었습니다. และพระเจ้าก็ตรัสไว้ด้วยว่าจะทรงนำชาวอิสราเอลกลับสู่แผ่นดินเดิม และชาวอิสราเอลนะคะ ก็กลับมาแผ่นดินของตัวเองได้จริงๆค่ะ 예, 에스겔 36장 말씀인데요. 제가 쉽게 설명을 했습니다. ก็ในเอเสเคียลนะคะ อาจารย์ได้สรุปสั้นๆมาให้ค่ะ 예, 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ พระ 멸망한 องค์จะ 이스라엘 ทรง 백성들을 ฟื้นฟูชน 회복시켜서 ชาติอิสราเอลที่ถูกทำลายให้กลับมา และจะทรงทำให้ผู้คนทั่วโลกได้รู้ว่าพระเจ้าทรงมีอยู่จริง 예, 멸망당한 이스라엘 백성들이 회복되는 것이 불가능했는데 하나님께서 회복시켜 주심으로 하나님이 살아계심을 증명하시겠다라고 말씀한 겁니다. การที่จะฟื้นฟูชนชาติอิสราเอลที่ถูกทำลายให้กลับมาค่ะ คนมองดูว่ามันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่พระเจ้าตรัสไว้ว่าจะทรงฟื้นฟูชนชาติอิสราเอลที่ถูกทำลายให้กลับมา เพื่อทำให้ผู้คนทั่วโลกได้รู้ว่าพระเจ้าทรงมีอยู่จริงค่ะ 자, 이사야 66장 8절 말씀인데요. อิสยาห์บทที่ 66 ข้อที่ 8 นะคะ 네, 제가 쉽게 또 설명을 했습니다. แล้วก็ได้อธิบายแบบง่ายๆมาให้แล้วค่ะ 네, 같이 읽어보겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ 하나님은 พระเจ้าทรงทำให้ประเทศอิสราเอลที่ถูก 갑자기 다시 ทำลาย 생겨나게 ฟื้น 하셨습니다. คืนขึ้นมาใหม่อย่างกระทันหัน เรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในโลกนี้ เป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริงๆ ทุกคนจะได้รู้ว่าพระเจ้าทรงมีอยู่ 하나님이 จริง 진짜 살아계신다는 것을 모두가 알게 될 것입니다. 그렇죠? 네, 하나님은 이스라엘 민족을 회복시킨 목적은 하나님의 존재를 알게 하기 위해서 하신 겁니다. วัตถุประสงค์หรือว่าเป้าหมายในการที่พระเจ้าทรงทำให้ชาวอิสราเอลถูกฟื้นคืนขึ้นมาค่ะ คือเพื่อจะให้ทุกคนได้รู้ว่าพระเจ้าทรงมีอยู่จริงค่ะ 네, 말씀하신 대로 이스라엘은 독립을 했습니다. และเป็นไปตามที่พระเจ้าตรัสไว้นะคะ ก็คืออิสราเอลนะคะได้ประกาศอิสรภาพค่ะ 네, 하나님은 다른 나라로 쫓겨났던 이스라엘 백성을 다시 돌아오게 하셨습니다. พระองค์ทรงทำให้ชนชาติอิสราเอลที่ถูกขับไล่ไปยังประเทศอื่นกลับมาสู่บ้านเกิดอีกครั้งค่ะ 네, 이런 일은 이 세상에서 단 한 번밖에 없는 기적이라고 얘기할 수 있습니다. เหตุการณ์เช่นนี้นะคะ เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในโลกนี้มันเป็นปาฏิหาริย์ค่ะ 자, 하나님은 기적을 통해서 하나님의 살아계심을 우리에게 알게 해주신다고 말씀하셨습니다. และผ่านปาฏิหาริย์และการอัศจรรย์ต่างๆ เหล่านี้นะคะ พระเจ้ากำลังตรัสว่าเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าพระองค์ทรงมีอยู่จริงค่ะ 네, 1948년 이후부터 전 세계에서 유대인들이 자기 땅으로 돌아오고 있습니다. หลังปี 1948นะคะชาวยิวก็เริ่มกลับมาจากทั่วโลกมายังประเทศของตัวเองค่ะ 자, 이사야 성경 43장 5절 6절 말씀인데요.
อิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 5 ถึง 6 นะคะ 예, 이것도 쉽게 제가 설명을 했습니다. อาจารย์ได้ทำสรุปเป็นอธิบายง่ายๆเอาไว้ให้ค่ะ 네, 같이 읽어보겠습니다. ลองอ่านด้วยกันนะคะ 동쪽 พระองค์ทรงนำชนชาติอิสราเอลที่กระจัดกระจายไปทั่วโลกจากทางทิศตะวันออกตะวันตกเหนือและใต้กลับมาสู่แผ่นดินอิสราเอลเก่าคือแผ่นดินคานาอัน 네, 그런데 이게 전 세계 동서남북으로 흩어진 이스라엘 백성들을 다시 옛날 이스라엘 땅 가나안 땅으로 돌아오게 하신 겁니다. พระองค์ทรงนำชนชาติที่กระจัดกระจายไปทั่วโลกกลับคืนมาสู่แผ่นดินอิสราเอลเก่าก็คือแผ่นดินคานาอันนั่นเองค่ะ 동쪽과 서쪽은 쉽게 돌아오게 하고 그리고 북쪽과 남쪽은 돌아가는 것이 어렵게 될 것이다라고 말씀을 하셨는데요. พระเจ้าตรัสไว้ว่าชนชาติอิสราเอลที่กระจัดกระจายไปทางตะวันออกและตะวันตกจะกลับมาได้โดยง่ายแต่ผู้ที่กระจัดกระจายไปทางเหนือและใต้จะกลับมาได้อย่างยากลำบากค่ะ 예, 실제로 동쪽은 아시아고 서쪽은 미국이었습니다. คือใต้ 이스라엘 동쪽에는 아시아 땅이 있고 이스라엘 서쪽은 미국 땅이 있습니다. คือใต้นะคะคืออเมริกาส่วนตกคือเอเชียค่ะ 네, 그 동쪽과 서쪽에는 하나님께서 말씀하신 대로 자유롭게 이스라엘 백성들이 돌아가게 해 주셨습니다. ทิศตะวันออกนะคะกับทิศตะวันตกจะกลับมาโดยง่าย ส่วนทิศเหนือกับทิศใต้จะกลับมาอย่างยากลำบากค่ะ 예, 그런데 러시아는 이스라엘 사람들을 붙잡고 있었던 거예요. คือรัสเซียนะคะกำลังกักขังชาวอิสราเอลไว้อยู่ค่ะ 만약에 돌아가려면 엄청난 돈을 내야 된다. รัสเซียบอกไว้ว่าถ้าจะกลับไปยังประเทศบ้านเกิดของตัวเองจะต้องเอาเงินมา 예, 그리고 비자를 발급하는 기간이 약 한 5년이나 걸렸습니다. และระยะเวลาในการออกวีซ่าให้กลับไปประเทศบ้านเกิดนะคะก็ใช้เวลาถึง 4-5 ปีค่ะ 예, 그러니까 돌아갈 수가 없는 거예요. ก็คือกำลังบอกว่าไม่สามารถกลับไปได้ค่ะ 예, 그래서 하나님께서 말씀하셨습니다. แต่พระเจ้าตรัสไว้ว่า 내가 북방에게 이르기를 놓으라. เราจะพูดกับทิศเหนือว่าจงคืนให้ 러시아를 향해서 이스라엘 백성들을 붙잡지 말고 놓아주라라고 말씀하신 겁니다. คือพระเจ้ากำลังตรัสบอกกับรัสเซียว่าจงคืนให้อย่ากักขังไว้ค่ะ 예, 그래서 북방에 살던 이스라엘 사람들이 이제 자기 땅으로 돌아왔습니다. และชาวอิสราเอลที่เคยอาศัยอยู่ทางเหนือนะคะก็ได้กลับสู่ดินแดนของตนเองค่ะ 예, 원래 320만 명이 소련에 살고 있었습니다. คือชาวอิสราเอลนะคะเคยอาศัยอยู่ในรัสเซียนะคะถึง 300,000 กว่าคนค่ะ 네, 그런데 하나님께서 계속해서 이스라엘 사람들이 러시아에서 자기 땅으로 돌아갈 수 있도록 해주셨습니다. และพระเจ้านะคะทรงนำให้ชาวอิสราเอลที่อาศัยอยู่ในรัสเซียนะคะได้กลับมายังดินแดนของตัวเองค่ะ 자, 이런 신문의 내용들이 이제 그런 내용들입니다. และเนื้อหาของชาวอิสราเอลนะคะก็ปรากฏอยู่ในหนังสือพิมพ์ด้วยค่ะ 네, 이스라엘 사람들이 러시아에서 자기 땅으로 돌아갈 수 있도록 미국 사람들이 도왔습니다. ชาวอิสราเอลในประเทศรัสเซียย้ายกลับประเทศครั้งใหญ่ 그래서 지금은 여기 보면 러시아 해외 이민 자유화라고 신문에 나와 있습니다. ชาวยิวที่อพยพกลับคืนบ้านเกิดของตัวเอง 400,000 คนค่ะ 마음대로 돌아가도 된다라는 얘기죠. ก็คือโซเวียตให้อิสระในการอพยพออกนอกประเทศค่ะ 네, 그래서 이스라엘에 이제 유대인들이 몰려든다라는 신문이 또 나왔습니다. และชาวอิสราเอลนะคะรวมตัวกันมาที่อิสราเอลก็ได้ออกตีพิมพ์หนังสือพิมพ์เช่นกันค่ะ 네, 제가 5년 전에 신문을 통해서요. 지금 러시아에 남아있는 유대인들의 숫자를 확인을 했는데요. 한 15만 명 정도밖에 되지 않았습니다. ก็คือเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะได้อาจารย์ได้ตรวจสอบหนังสือพิมพ์อะค่ะชาวอิสราเอลนะคะเหลืออยู่ที่รัสเซียค่ะประมาณ 예, 하나님께서 뭐라고 얘기했습니까? 320만 명에서 이제는 15만 명밖에 없습니다. ก็คือเมื่อก่อนเคยอาศัยอยู่ในรัสเซียถึง 400,000 คนใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เหลืออยู่ที่รัสเซียค่ะไม่ถึง 10,000 คนค่ะ
네, 거의 대부분이 다 돌아간 거예요. เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ ได้อพยพกลับบ้านเกิดของตัวเองไปแล้ว 네, 하나님께서 말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ใช่ไหมคะ 북방에는 이르기를 놓으라. เราบอกกับทิศเหนือว่าจงคืนให้ 네, 말씀하신 그대로 다 성취가 된 거예요. ก็คือเป็นไปตามที่พระเจ้าตรัสไว้ใช่ไหมคะว่าพวกเขาก็ปล่อยชาวอิสราเอลไปค่ะ 네, 그리고 또 하나님께서 남방에게 이르기를 구류하지 말라라고 명령을 하셨습니다. และพระเจ้าพูดกับทิศใต้ว่าอย่ายึดไว้ 예, 그런데 그 남방은 이디오피아를 얘기를 하고 있는 거예요. คือทิศใต้นะคะคือกำลังพูดถึงประเทศเอธิโอเปียค่ะ 예, 원래 이디오피아는 이스라엘과 형제 국가였습니다. คือปกติแล้วเอธิโอเปียนะคะไม่ได้มีชาวอิสราเอลอาศัยอยู่แต่แรกค่ะ 그런데 1973년도에 쿠데타가 일어났어요. คือเมื่อมีการปฏิวัติในปี 1973 ค่ะ 예, 그리고 공산 국가가 되었습니다. และกลายเป็นคอมมิวนิสต์ค่ะ 그리고 그때부터 이제 이스라엘과는 이제 끝이 난 거예요. คือประเทศเอธิโอเปียกับอิสราเอลค่ะเคยเป็นประเทศพี่น้องกันมาก่อน แต่ในปี 1973 ค่ะก็ได้ตัดความสัมพันธ์กันค่ะ 근데 그해부터 약 한 12년 동안 이디오피아에 비가 한 방울도 내리지 않았어요. และในเมื่อ 20 ปีก่อนนะคะคือพวกเขาไม่เคยมีปัญหาอะไรกันมาก่อนค่ะ 예, 땅이 메말랐고 극심한 기근이 찾아왔습니다. และอยู่ๆนะครับตั้งแต่ปีที่เกิดการปฏิวัติฝนไม่ได้ตกแม้แต่หยดเดียวพื้นดินกลายเป็นทะเลทรายเกิดความอดอยากอย่างรุนแรงค่ะ 예, 그때 전 세계 사람들이 이디오피아를 도와야 된다라고 얘기를 했습니다. และทั่วโลกนะคะก็บอกว่าจะต้องช่วยเหลือเอธิโอเปียค่ะ 예, 그래서 가수들이 공연을 했잖아요. และมีนักร้องป๊อปทั่วโลกนะคะได้จัดคอนเสิร์ตเพื่อช่วยเหลือเอธิโอเปียค่ะ 예, 여러분 We Are the World라는 노래 아세요? ทุกคนรู้จักเพลงชื่อว่า We Are the World ไหมคะ 네, 그때 불렀던 노래예요. ก็คือเป็นเพลงที่ร้องในตอนนั้นค่ะ 모든 사람의 눈가기가 그 공연에 집중되어 있을 때 그때 이디오피아에 거주하고 있는 유대인들을 12,500명을 구출했습니다. เมื่อทุกสายตาจับจ้องไปที่การแสดงในขณะที่การแสดงกำลังดำเนินอยู่นะคะก็ได้มีการช่วยเหลือชาวยิว 12,500 คนที่อาศัยอยู่ในเอธิโอเปียค่ะ 그리고 12년 동안 내리지 않았던 비가 다시 오기 시작한 거예요. และฝนที่ไม่ตกมาตลอด 12 ปีนะคะก็กลับตกลงมาอีกครั้งค่ะ 여러분 우연인가요? ทุกคนคะนี่เป็นความบังเอิญหรือเปล่าคะ 네, 아닙니다. 네, 메시아. 하나님께서 그렇게 하신 거예요. เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงทำการอัศจรรย์ค่ะ 그리고 91년도에도 약 한 18,000명을 비행기를 태워서 이스라엘 땅으로 실어 보냈습니다. และในปี 1991 นะคะชาวยิวนะคะก็ได้อพยพประมาณ 18,000 คนขึ้นเครื่องบินกลับประเทศตัวเองค่ะ 네, 다 그런 신문 내용인데요. นี่เป็นเนื้อหาในหนังสือพิมพ์นะคะ 여기 보시면 비행기 내부에 모든 좌석과 짐칸을 다 떼어냈어요. ก็คือพวกเขานะคะถอดที่นั่งเครื่องบินนะคะออกหมดเลยเพื่อให้คนขึ้นได้มากขึ้นค่ะ 최대한 많은 사람들을 싣기 위해서 그랬습니다. เพื่อที่จะให้คนขึ้นได้มากขึ้นนะคะเขาก็เลยถอดเก้าอี้บนเครื่องบินออกหมดเลยค่ะ 이렇게 사람들을 비행기에 태워서 실어왔습니다. ก็คือขึ้นเครื่องบินแบบนี้นะคะกลับประเทศบ้านเกิดตัวเองค่ะ 자, 그래서 성경에 이런 말씀 있습니다. และพระคัมภีร์นะคะตัดเอาไว้แบบนี้ค่ะ 예, 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะคะ 저 구름 พวกนี้ 같이 เป็นใครนะที่บินมาเหมือนเมฆ 날아오는 것 같이 เหมือนนกพิราบ 날아오는 ที่มายังช่องหน้าต่างของ 자들이 มัน 자, 이사야 성경은 2,700년 전에 기록됐습니다. พระคัมภีร์อิสยาห์นะคะถูกบันทึกไว้เมื่อ 2,600 ปีก่อนค่ะ 여기서 날아오는 자들은 무엇을 얘기하는 건가요? พวกนี้เป็นใครนะที่บินมาคือใครคะ 2,700년 전에 사람들이 날 수 있었어요? คือเมื่อ 2,300 ปีก่อนเรารู้ได้ไหมคะว่าจะบินมา 비행기가 있었습니까? หรือเมื่อ 2,600 ปีก่อนคือสามารถขึ้นเครื่องบินกลับมาได้ไหมคะ 이것은 수천 년 후에 일어날 일을 하나님께서 말씀하신 거예요.
พระวจนะนี้นะคะเป็นพระวจนะที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ล่วงหน้าเมื่อหลายพันปีก่อนค่ะ 예, 여기서 날아오는 자들은 비행기를 타고 자기 땅으로 돌아가는 이스라엘 백성들을 얘기를 하는 겁니다. แต่พระเจ้ากำลังกล่าวถึงชาวอิสราเอลที่กลับคืนสู่ดินแดนของตนโดยการนั่งเครื่องบินมาค่ะ 한 사람이라도 더 태우기 위해서 모든 좌석과 짐칸을 떼어내고 사람을 태웠습니다. เพื่อให้สามารถรับผู้โดยสารได้มากขึ้นพวกเขาได้ถอดที่นั่งทั้งหมดออกและบรรทุกผู้คนเข้าไปค่ะ 예, 지금은 전 세계에서 이스라엘 땅으로 예, 다 돌아가고 있습니다. ชาวยิวนะคะกลับมาจากทั่วโลกค่ะ 예, 영상을 하나 보도록 하겠습니다. เราจะดูวิดีโอด้วยกันนะคะ ประเทศที่หายไปจากพื้นโลกหลังจากถูกโรมันทำลายในปีคริสตศักราช 70 หลังจากนั้นอิสราเอลซึ่งต้องใช้ชีวิตอย่างลี้ภัยท่ามกลางความยากลำบากและการกดขี่ข่มเหงเป็นเวลากว่า 1,900 ปี ได้ก่อตั้งรัฐเอกราชในปี 1948 หลังจากนั้นอิสราเอลซึ่งต้องใช้ชีวิตอย่างลี้ภัยท่ามกลางความยากลำบากและการกดขี่ข่มเหงเป็นเวลากว่า 1,900 ปีโลกเรียกประวัติศาสตร์ของอิสราเอลเช่นนี้ว่าปาฏิหาริย์ในประวัติศาสตร์โลกไม่เคยมีกรณีใดที่ประเทศถูกทำลายแล้ว ได้รับเอกราชคืนมาใน 2,000 ปี ไม่ว่าจะนับถือศาสนาหรือไม่นับถือศาสนากล่าวกันว่าการประกาศเอกราชของอิสราเอลเป็นเรื่องมหัศจรรย์การประหารและการสังหารหมู่ชาวยิวในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 สงครามโลกครั้งที่ 1 สงครามโลกครั้งที่ 2 แม้จะมีความเป็นไปได้ต่ำมากที่จะเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์แต่ไม่มีกรณีเช่นนี้ในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้น จงเรียนอุปมาเรื่องต้นมะเดื่อเมื่อใดที่กิ่งของมันเริ่มแตกหน่ออ่อนและออกใบท่านทั้งหลายก็รู้ว่าฤดูร้อนใกล้จะมาถึงแล้ว 문 앞에 이른 줄 아. พระเจ้าปฏิบัติตามคำพยากรณ์ที่ว่าอิสราเอลจะพินาศผ่านกรุงโรมพระเจ้าทรงทำให้คำพยากรณ์เป็นจริงว่าอิสราเอลจะฟื้นขึ้นจากเหตุการณ์นับไม่ถ้วนที่เป็นเหมือนเรื่องบังเอิญแต่ทำไมพระเจ้าถึงทำลายอิสราเอลและทำให้เป็นเอกราชอีกครั้งเพราะว่าเวลาแห่งการทำลายล้างและเอกราชของอิสราเอลอีกครั้งเป็นเวลาของการเสด็จมาครั้งที่ 2ของพระเยซูพระเยซูทรงกระตุ้นประวัติศาสตร์ของอิสราเอลโดยบอกให้พวกเขาเรียนรู้อุปมาเรื่องต้นมะเดื่อเพื่อให้พวกเขารู้ว่าเวลาของการเสด็จมาครั้งที่ 2ใกล้เข้ามาถึงประตูแล้วการประกาศเอกราชของนายกรัฐมนตรีเบนกูเรียนในปี 2491 ไม่ใช่แค่การประกาศเอกราชของอิสราเอลนี่คือเสียงแตรของพระเจ้าที่ประกาศการเสด็จมาของพระคริสต์ในวินาทีสุดท้ายที่จะเสด็จมาทั่วโลกเช่นที่พระเจ้าทรงกระตุ้นคนทั้งประเทศด้วยการออกกฤษฎีกาในตอนเช้าเพื่อให้คำพยากรณ์ที่ว่าพระเยซูจะประสูติที่เบธเลเฮมเป็นจริงพระเจ้าได้ทรงกระตุ้นประวัติศาสตร์ของโลกผ่านการประกาศเอกราชของอิสราเอลเพื่อประกาศเวลาการเสด็จกลับมาของพระเยซูในปี 1948 자, 하나님은 1900년 동안 전 세계에 뿔뿔이 흩어졌던 이스라엘 민족을 갑자기 탄생시켰습니다. พระเจ้านะคะทรงสร้างอิสราเอลขึ้นมาใหม่อย่างกระทันหันหลังจากที่ชาวอิสราเอลกระจายไปทั่วโลกเป็นเวลา 1,900 ปีค่ะ 자, 여러분 만약에 100년 전에 이스라엘에 독립할 것이다라고 누가 얘기를 했다면 믿는 사람은 아무도 없었을 것입니다. ถ้าชาวอิสราเอลนะคะ 100년 전에 어떤 사람이 이스라엘이 독립할 것이다라고 누가 예언을 했다면 믿는 사람이 아무도 없었을 것입니다. ถ้ามีคนที่เพิ่งมาพยากรณ์เมื่อ100 ปีก่อนนะคะว่าชาวอิสราเอลจะฟื้นคืนกลับมาค่ะคงจะไม่มีใครเชื่อค่ะ 그런데 이사야 선자와 에스겔 선자는
약 한 2600년 전에 이스라엘이 독립할 것이라고 말씀을 하셨습니다. แต่ว่าชาวอิสราเอลค่ะได้พยากรณ์ไว้ตั้งแต่เมื่อ 2,600 ปีก่อนแล้วใช่ไหมคะว่าชาวอิสราเอลจะได้รับประกาศอิสรภาพค่ะ 누구 말씀이에요? นี่เป็นพระชนะของใครคะ 네, 하나님 말씀이죠. เป็นพระชนะของพระเจ้าค่ะ 자, 그래서 이스라엘의 회복의 의미는 무엇을 말하는가? การที่ชาวอิสราเอลฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะกำลังบอกเหตุโดยในถึงอะไรคะ 성경이 하나님의 말씀이고 이제 세상 끝날이 가까웠다라는 그 말씀입니다. กำลังบอกว่าพระคัมภีร์คือพระวจนะของพระเจ้าและโลกใบนี้นะคะใกล้ถึงวันสิ้นสุดแล้วค่ะ 그리고 지금은 이 이스라엘이 가장 강한 나라가 되었습니다. และประเทศอิสราเอลนะคะได้กลายเป็นชนชาติมหาอำนาจแล้วค่ะ 이 말씀은 우리 10분 쉬었다가 다시 하도록 하겠습니다. 잠깐 쉬도록 하겠습니다. เราจะพัก10 นาทีนะคะแล้วมาเรียนรู้กันต่อค่ะ เวลาพักไม่เพียงพอใช่ไหมคะ 네, 조금 더 쉬었으면 좋겠는데요. 정해진 시간이 있어서 다시 시작하도록 하겠습니다. ก็อยากให้พักมากกว่านี้นะคะ แต่ว่ามันมีเวลากำหนดไว้เนาะ จะต้องเริ่มแล้วค่ะ 야, 하나님께서는 이사야 60장 22절에 이스라엘을 강한 나라로 만들어주겠다고 약속하셨습니다. ในอิสยาห์บทที่ 60 ข้อที่ 22 นะคะ มีบอกไว้ว่าชาวอิสราเอลนะคะ ที่เคยเป็นผู้เล็กน้อยที่สุดจะกลายเป็นประชาชาติอันมีอานุภาพค่ะ 신명기 28장 13절에도 하나님께서 말씀하셨습니다. ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 18 ข้อที่ 13 ก็เหมือนกันค่ะ 예, 조금 쉽게 제가 적어놨는데요. ก็อาจารย์นะคะได้อธิบายง่ายๆไว้ให้ค่ะ 같이 한번 읽어보겠습니다. เราจะมาอ่านด้วยกันนะคะ พระ 하나님은 เจ้าทรงสัญ 이스라엘을 ญาว่าจะฟื้นฟู 회복시켜서 อิสรา 세계를 เอล 지배하는 ให้เป็นประเทศ 나라가 ที่ 되게 ปกครองโลก 해주신다고 약속하셨습니다. 자, 하나님의 약속은 이스라엘을 세계를 지배하는 나라로 만들어주겠다고 말씀하신 거예요. ก็คือพระเจ้าสัญญาว่าจะฟื้นฟูอิสราเอลนะคะ ให้เป็นประเทศที่แข็งแกร่งค่ะ 자, 하나님이 이스라엘을 어느 정도로 회복시켜 주셨는가? พระเจ้าจะทรงฟื้นฟูอิสราเอลในระดับใดคะ 예, 하나님의 약속은 최고 나라가 되게 해주겠다. พระสัญญาของพระเจ้านะคะ จะให้เป็นประเทศที่ดีที่สุดค่ะ 예, 그리고 부자 나라가 되게 해주겠다. จะให้เป็นประเทศที่ร่ำรวยค่ะ 예, 그리고 강한 나라가 되게 해주겠다고 약속을 하셨어요. และสัญญาว่าจะให้เป็นประเทศมหาอำนาจค่ะ 예, 여기 보면 빨간색만 읽어보겠습니다. เราจะอ่านแค่ตัวหนังสือสีแดงด้วยกันนะคะ เพราะความมั่งคั่งของทะเลจะหันมาหาเจ้าทรัพย์สมบัติของบรรดาประชาชาติจะมายังเจ้า 자, 이 말씀 바다의 풍부는 이스라엘의 바다가 그들에게 많은 풍요로움을 줄 것이라는 말씀입니다. เพราะความมั่งคั่งของทะเลนะคะเป็นพระดำรัสที่พระเจ้ากล่าวว่าทะเลของอิสราเอลจะมอบความมั่งคั่งอย่างมากมายแก่พวกเขาค่ะ 야, 이스라엘 사해 바다의 비밀. 네, 이 보시면요. 이게 바로 이스라엘 사해 바다입니다. ความลับของทะเลเดซีนะคะ นี่คือทะเลใน 전 ประเทศอิสราเอล 세계에서 해수면이 가장 낮는 곳. เป็นสถานที่ที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลมากที่สุดในโลกค่ะ 네, 그래서 바닷물이 점점 증발해서 염도가 아주 높은 곳이에요. และน้ำทะเลนะคะระเหยขึ้นเรื่อยๆทำให้ความเค็มสูงมากค่ะ 예, 그래서 사람이 들어가면 이렇게 뜹니다. คือถ้าคนลงไปในน้ำนี้นะคะ ก็จะลอยตุ๊บป่องค่ะ 그럼 바다에 누워서 책을 읽을 수도 있어요. สามารถลอยอ่านหนังสือได้สบายเลยค่ะ 예, 바다의 풍부가 내게로 돌아올 것이다라고 말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าความมั่งคั่งของทะเลจะหันมาหาเจ้า 그런데 핵전쟁 피해 물질이 이스라엘 사해 바다에 있다라고 나와 있어요. ตรงนี้นะคะในหนังสือพิมพ์มีบอกไว้ว่าสารสำหรับฟื้นฟูความเสียหายจากสงครามนิวเคลียร์ที่อยู่ทะเลเดดซีของอิสราเอล 예, 사해 바다의 보물이 미국, 영국, 프랑스 3개 국가의 재산보다 더 많다라고 합니다. สมบัติจากทะเลเดดซีของอิสราเอลมีมูลค่ามากกว่าทรัพย์สินของ3ประเทศรวมกันได้แก่อเมริกาอังกฤษและฝรั่งเศสค่ะ
그래서 지금은 사해 바다에서 많은 광물질을 생산하고 있습니다. และทะเลเดดซีนะคะที่ขุดได้แม้กระทั่งแร่ยูเรเนียมค่ะ 여기 우라늄을 지금 캐고 있는데요. เดดซีนะคะขุดได้แม้กระทั่งยูเรเนียมค่ะ 자, 우라늄은 핵을 만드는 데 사용되는 중요한 광물질입니다. ยูเรเนียมนะคะเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ใช้ในการผลิตพลังงานนิวเคลียร์ค่ะ 여러분 우라늄 1kg하고 석탄 몇 kg가 똑같을까요? ยูเรเนียม1กิโลกรัมนะคะสามารถปล่อยพลังงานได้เทียบเท่ากับถ่านหินได้ไหมคะ 우라늄 1kg하고 석탄 300만 kg하고 똑같은 거예요. ยูเรเนียม1กิโลกรัมนะคะสามารถปล่อยพลังงานได้เทียบเท่ากับถ่านหินถึง3ล้านกิโลกรัมค่ะ 예, 그래서 이 우라늄을 가지고 핵을 만들어서 사용을 하고 있습니다. ดังนั้นยูเรเนียมนะคะจึงเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ใช้ในการผลิตพลังงานนิวเคลียร์ 예, ค่ะ 근데 사해 바다에서 이 우라늄이 생산이 되고 있어요. แล้วยูเรเนียมนี้ค่ะอยู่ในทะเลเดดซีที่ประเทศอิสราเอลค่ะ 예, 그리고 바다가 너희를 풍요롭게 해주겠다라고 했는데 พระเจ้าตรัสไว้ใช่ไหมคะว่าจะให้ความมั่งคั่งของทะเลหันมาหาเจ้า 자, 이스라엘 앞바다에서 이제 오일이 생산이 되고 있습니다. และทรัพย์สมบัติของอิสราเอลนะคะก็คือน้ำมันค่ะ 자, 이스라엘 유전이요. 사우디에 매장된 그 양과 비슷하답니다. และแหล่งน้ำมันของอิสราเอลนะคะใกล้เคียงกับปริมาณสำรองของน้ำมันซาดุ 예, ดิบ 엄청난 양의 석유와 가스가 이스라엘 앞바다에 매장되어 있어요. แทนน้ำผึ้งและน้ำนมนะคะคือน้ำมันและก๊าซที่มีในประเทศอิสราเอลค่ะ 예, 하나님께서 바다가 너희를 풍요롭게 줄 거다라고 말씀하셨는데 실제로 그렇게 됐습니다. คือพระเจ้าตรัสไว้ว่าความมั่งคั่งของทะเลจะหันมาหาเจ้าก็คือชาวอิสราเอลใช่ไหมคะและมันก็กำลังเป็นไปตามนั้นจริงๆค่ะ 예, 그리고 빨간색 말씀만 읽어보겠습니다. เราจะอ่านแค่ตัวหนังสือสีแดงด้วยกันนะคะ 그가 내게 จงเป็น 재물 ผู้ 얻을 ประทาน 영을 กำลังแก่ท่าน 주셨습니다. ที่จะได้ทรัพย์สมบัตินี้ 자, 이게 무슨 뜻이죠? ตรงนี้หมายความว่าอะไรคะ 예, 하나님께서 이스라엘 백성들이 재물을 벌어들일 수 있는 그 능력을 주시겠다라고 약속하셨어요. พระเจ้าสัญญาไว้ว่าพระองค์จะทรงประทานกำลังหรือความสามารถนะคะให้ชาวอิสราเอลที่จะได้ทรัพย์สมบัติเหล่านี้ค่ะ 예, 여기 보면 전 세계 석유를 생산하는 가장 큰 회사들입니다. และชาวอิสราเอลนะคะได้ครอบครองบริษัทน้ำมันใหญ่ๆนะคะไว้หลายแห่งค่ะ 예, 그들은 석유를 사고 팔아서 이득을 얻고 있어요. คือชาวอิสราเอลนะคะครอบครองน้ำมันและซื้อขายทำกำไรจากน้ำมันได้อย่างมหาศาลค่ะ 예, 석유 생산을 63%나 그들이 담당하고 있습니다. ก็คือชาวอิสราเอลนะคะผลิตน้ำมันอยู่ถึง 63% ค่ะ 예, 그리고 거래 80%를 그들이 잡고 있어요. และซื้อขายได้ถึง 80% ค่ะ 예, 이 석유를 꽉 잡고 있는 나라가 바로 이스라엘입니다. คือน้ำมันนะคะถูกครอบครองโดยชาวอิสราเอลอยู่ค่ะ 예, 그리고 식량도 마찬가지입니다. ธัญพืชก็เหมือนกันค่ะ 예, 곡물 시장의 80%를 이스라엘 백성들이 점령을 하고 있습니다. ชาวอิสราเอลนะคะยึดครองตลาดธัญพืชถึง 80% ค่ะ 자, 그들은 인공위성을 이용해서 농작물 수확량을 미리 파악을 하고 있어요. คือชาวยูนะคะเป็นผู้กำหนดราคานำสินค้าเกษตรของแต่ละประเทศค่ะ 여러분, 태국의 농작물 가격을 누가 결정할까요? ทุกคนคะแล้วประเทศไทยอะค่ะใครเป็นผู้กำหนดราคานำเข้าสินค้าคะ 네, 유대인들이 결정을 하는 거예요. คือชาวยูเป็นคนกำหนดค่ะ 예, 그들은 이 농산물을 사고 팔아서 이득을 남기고 있습니다. ก็คือชาวยูนะคะซื้อขายและทำกำไรจากสิ่งนั้นค่ะ 여러분, 농사 짓는 사람보다 그 물건을 사서 파는 사람들이 훨씬 더 돈을 많이 버는 걸 아시죠? คืออิสราเอลนะคะเป็นผู้กำหนดราคาใช่ไหมคะเวลาขายส่งอะคะชาวอิสราเอลก็จะได้เงินมากกว่าคนที่เป็นเกษตรกรรมใช่ไหมคะเกษตรกร 예, 그들은 힘을 안 들이고 돈을 벌고 있습니다. ก็คือชาวอิสราเอลนะคะกำลังยึดครองเงินและทำกำไรจากสิ่งนี้อยู่ค่ะ 예, 그리고 다이아몬드도 유대인들이 독점을 하고 있습니다.
และเพชรก็เหมือนกันค่ะ ชาวยิวเป็นผู้ผูกขาดค่ะ 예, 세계 다이아 시장 유대인들이 주무르고 있다. ชาวยิวควบคุมตลาดเพชรทั่วโลกค่ะ 예, 지금도 여전히 유대인들이 다이아 시장을 예, 잡고 있습니다. ตลาดเพชรโลกนะคะ ถูกชาวยิวควบคุมอยู่ค่ะ 예, 전 세계 부자들은 거의 다 유대인들입니다. และคนที่รวยที่สุดในโลกนะคะ ส่วนใหญ่คือชาวยิวหรือว่าชาวอิสราเอลค่ะ 예, 이 사람들은 재산이 10조 이상이 된 사람들이에요. คือคนเหล่านี้นะคะเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติอะค่ะถึง 236,000 ล้านบาทขึ้นไปทั้งหมดค่ะ 예, 이 첫 번째 사람은 약간 2조 5천억 바트가 있는 사람이에요. คนแรกนะคะคือคนที่ 네, 전 세계 부자들이 예, 거의 다 유대인들이에요. ก็คือคนที่รวยที่สุดในโลกนะคะ ส่วนใหญ่คือชาวยิวค่ะ 예, 이 사람 잘 아시죠? ทุกคนรู้จักคนนี้ใช่ไหมคะ 재산이 얼마라고요? 네, บอกไว้ว่าทรัพย์สมบัติเขามีเท่าไหร่คะ 네. 네. 이 말씀도 똑같은 말씀이에요. 빨간색만 읽어보겠습니다. เราจะอ่านแค่ตัวหนังสือสีแดงด้วยกันนะคะ 내가 여러 ท่าน 나라의 จะให้หลายประชาชาติยืม แต่ท่านจะไม่ต้องขอยืมเลย ท่านจะปกครองเหนือชนชาติมากมาย แต่พวกเขาจะไม่ปกครองเหนือท่าน 자, 이스라엘 백성들은 다른 나라에 돈을 빌려줄지라도 너희는 절대로 꾸지 않겠다라고 꾸지 않을 것이라고 하나님께서 말씀하셨습니다. พระเจ้ากำลังกล่าวว่าพระเจ้าจะให้หลายประชาชาติยืมอิสราเอลแต่อิสราเอลจะไม่ต้องขอยืมเลยค่ะ 자, 여기 보면 일본은 국가빚이 굉장히 많습니다. ถ้าดูหนังสือพิมพ์ตรงนี้นะคะ คือญี่ปุ่นนะคะ มีหนี้สาธารณะจำนวนมากค่ะ 자, 미국도 국가빚이 굉장히 많아요. สหรัฐอเมริกาก็มีหนี้จำนวนมากเช่นกันค่ะ 근데 지구촌 돈을 싹쓸이 한다라고 나와 있어요. ตรงนี้นะคะมีคนกล่าวไว้ว่าคนที่รวบรวมเงินทั่วโลกเอาไว้ด้วยค่ะ 예, 일본도 미국도 다 이스라엘 유대인들에게 돈을 빌렸습니다. ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือว่าอเมริกานะคะ ก็ยืมเงินชาวอิสราเอลค่ะ 자, 여기 보시면요, 이 빚이 많은 나라 순서가 나와 있는데 ตรงนี้เป็นลำดับของคนที่เป็นหนี้สาธารณะของประเทศหลักค่ะ 예, 가장 빚이 많은 나라 일본, ประเทศที่มีหนี้ประเทศที่มีหนี้มากที่สุดนะคะ คือญี่ปุ่นแล้วต่อมาคืออเมริกาค่ะ 예, 여러분 여기에 있는 나라들이요, 다 부자 나라예요, 부자 나라. คือประเทศที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นประเทศที่ร่ำรวยนะคะ 잘 아시죠? 부자 나라인데 근데 빚이 가장 많은 나라들이에요. เป็นประเทศที่ร่ำรวยที่สุด แต่ก็เป็นประเทศที่มีหนี้มากที่สุดเช่นกันค่ะ 누구 돈으로 살아가고 있어요? กำลังใช้ชีวิตโดยการใช้เงินของใครอยู่คะ 네, 유대인들 돈, 이스라엘 돈으로 살아가고 있는 겁니다. ใช้เงินของชาวยิวหรือว่าชาวอิสราเอลอยู่ค่ะ 자, 돈 갚아라 그러면 이 나라들은 어떻게 될까요? ถ้าชาวอิสราเอลขอให้คืนเงินนะคะ ประเทศเหล่านี้จะเป็นยังไงคะ 예, 부도날 수 있습니다. ล่มจมได้ 망할 수 ค่ะ 있는 거예요. สามารถพังพินาศได้เลยค่ะ 자, 전 세계에 유명한 회사들이 다 유대인들 소유입니다. บริษัทที่มีชื่อเสียงทั่วโลกบริษัทระดับโลกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมีเจ้าของเป็นชาวยิวค่ะ 여러분들 이 눈에 익숙한 그런 회사들이 많죠. แล้วก็มีบริษัทของชาวอิสราเอลนะคะ 다 เยอะมาก 유대인들 ค่ะ 거예요. เป็นของชาวยิวทั้งหมดค่ะ 그리고 미국 영화계도 유대인들이 꽉 잡고 있습니다. และอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะคะ ของอเมริกาชาวยิวก็กำลังควบคุมอยู่ค่ะ 예, 유대인들 거. เป็นของชาวยิวทั้งหมดค่ะ 예, 여러분 영화가요, 이 사람의 생각을 바꿔놓을 수 있어요. ทุกคนคะภาพยนตร์นะคะ มันสามารถเปลี่ยนความคิดของผู้คนได้ค่ะ 네, 여러분 영화를 보면서 많은 생각들을 하지 않습니까? เวลาทุกคนดูหนังหรือภาพยนตร์นะคะ ทุกคนคิดเยอะไปพร้อมกับหนังไหมคะ 원래 유대인들이 이미지가 좀 안 좋아요. จริงๆแล้วภาพลักษณ์ของชาวยิวอะค่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ 여러분 신들러 리스트라는 영화 보셨어요? ทุกคนทุกคนเคยดูหนังชื่อเรื่องชินเลิศลิสต์ไหมคะ 네, 그 영화는요, 한
아주 유명한 영화인데 예, 유대인들이 만든 영화예요. เป็นภาพยนตร์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะ เป็นภาพยนตร์ที่ปลูกฝังภาพลักษณ์ที่ดีให้กับชาวยิวค่ะ 근데 전 세계 사람들이 예, 그 영화를 보면서 유대인들에 대한 이미지가 굉장히 예, 좋게 여겨진 거예요. ก็เป็นภาพยนตร์ที่ปลูกฝังภาพลักษณ์ที่ดีให้กับชาวยิวค่ะ 예, 그런데 그 영화계를 유대인들이 꽉 잡고 있습니다. และดังนั้นนะคะชาวยิวจึงควบคุมอุตสาหกรรมภาพยนตร์อยู่ค่ะ 예, 방송국도 유대인들이 꽉 잡고 있습니다. ไม่ว่าจะเป็นสถานีออกอากาศชาวยิวก็ควบคุมอยู่ค่ะ 예, 미국 언론도 유대인들이 장악을 하고 있습니다. สื่อของสหรัฐก็ถูกควบคุมโดยชาวยิวค่ะ 예, 협조를 안 하면 공격을 하는 거예요. ถ้าไม่ให้ความร่วมมือนะคะ ชาวยิวก็จะโจมตีค่ะ 예, 그리고 하나님께서는 또 유대인들을 모든 민족 위에 뛰어나게 해주신다고 약속했습니다. พระเจ้าทรงสัญญาอีกว่าจะทำให้ชาวอิสราเอลนะคะ อยู่สูงเหนือบรรดาประชาชาติทั้งหมดค่ะ 네, 여기는 하버드 대학 한국, 중국, 일본 학생 비율이 4.25%입니다. สำหรับอัตราส่วนนักศึกษาชาวเกาหลีจีนและญี่ปุ่นของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะคะ มีเพียงแค่ 4.25% ค่ะ 유대인들은 얼마 될까요? ทุกคนคิดว่าชาวยิวจะเข้าที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้สักกี่เปอร์เซ็นต์คะ 예, 약 한 30%인 거예요. ประมาณ 30% ค่ะ 네, 한국, 중국, 일본 모두 합쳐도 7배나 더 많습니다. 유대인들이. แม้แต่รวมกันของนักเรียนเกาหลีจีนและญี่ปุ่นก็ยังมีมากกว่าถึง 7 เท่าค่ะ 네, 그래서 가장 권위 있는 상도 유대인들이 예, 독차지하고 있습니다. ก็คือการเรียนรู้จากพระคัมภีร์ที่ติดตัวครองรางวัลโนเบลค่ะ 예, 그래서 머리가 가장 좋은 나라가 유대인들이에요. คือหัวสมองที่ดีที่สุดอะค่ะ ก็คือชาวยิวค่ะ 네, 미국의 유명한 대학에 4명 중에 1명이 유대인이라고 합니다. ในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในอเมริกานะคะ1 ใน 4เป็น1 ใน 4 คนเป็นชาวยิวค่ะ 예, 대단하지 않습니까? ค่าเฉลี่ยค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ ประเทศที่ตั้งอยู่ในตะวันออกกลางมีประชากร 15 ล้านคน และเป็นประเทศเล็กๆ ที่มีสัดส่วน 0.2% ของประชากรโลก แต่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้เมื่อ 3,500 ปีที่แล้ว ว่าประเทศอิสราเอลเป็นประเทศที่เล็กๆ จะอยู่เหนือทุกประเทศ รางวัลโนเบลและชาวยิว ผู้คนเรียกคนอิสราเอลว่าชาวยิวในอีกในหนึ่ง แต่ 22% ของผู้ได้รับรางวัลโนเบลตลอดการเป็นชาวยิว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีรางวัลเศรษฐศาสตร์ 41% ของผู้ชนะทั้งหมดเป็นชาวยิว และนอกจากนี้ชาวยิวยังมีความโดดเด่นในสาขาวิทยาศาสตร์ เช่น ฟิสิกส์และการแพทย์ ประเทศอเมริกาและยิว ชาวยิวยังคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สูงของมหาวิทยาลัยชั้นนำมากกว่า 21% ของมหาวิทยาลัยชั้นนำ 15 แห่งในอเมริกาเป็นชาวยิว ไม่เพียงเท่านั้นไอน์สไตน์ เฮนรี่ คิงซินเจอร์ อดีตรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ อลัน กินสแปน ผู้ได้ชื่อว่าเป็นประธานาธิบดีเศรษฐกิจของอเมริกา และสตีเวน สปีกเกอร์ ผู้ขับเคลื่อนภาพยนตร์โลก สิ่งที่เหมือนกันคือพวกเขาเป็นชาวยิว สถานีโทรทัศน์หลัก 3 แห่งของอเมริกาได้แก่ CBS ABC และ NBC ก่อตั้งหรือยังคงเป็นเจ้าของโดยชาวยิว นอกจากนี้อิทธิพลของชาวยิวในอเมริกานั้นเด็ดขาด คงไม่มีใครคาดคิดว่าอิสราเอลซึ่งกระจัดกระจายไปทั่วโลกเป็นเวลา 1,900 ปี จะกลายเป็นชาติที่แข็งแกร่งเช่นนี้ อย่างไรก็ตามพระคัมภีร์ได้พยากรณ์ไว้เมื่อ 3,500 ปีที่แล้วว่าอิสราเอลจะได้รับการฟื้นฟูอย่างไม่มีพลาดจะยืนหยัดเหนือทุกชาติในโลก 예, 성경에 말씀하신 그대로 이스라엘이 완전히 회복이 되었고 지금은 아주 강한 나라가 됐습니다. ก็ชาวอิสราเอลนะคะ ทั้งฟื้นคืนกลับมาสภาพเดิม แล้วก็เป็นประเทศที่แข็งแกร่งตามที่พระศาสนาได้กล่าวไว้ค่ะ 예, 그래서 유대인들은 지금 현재 전 세계를 지배하고 있습니다. คือชาวยิวนะคะกำลังปกครองโลกอยู่อย่างลับๆค่ะ 자, 미국 경제를 유대인들이 지배를 하고 있어요. และถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถทำเงินได้นะคะ พวกเขาก็จะสนับสนุนสงครามค่ะ 세계를 지배하는 또 유대 자본의 비결 ความลับของเงินทุนชาวยิวที่ปกครองโลก
그리고 미국 정치도 유대인들이 꽉 잡고 있습니다. และรัฐสภาของสหรัฐอเมริกาก็อยู่ในกำมือของชาวยิวค่ะ 여기는 1% 유대인들이 미국을 쥐락펴락하고 있다. ชาวยิวเพียงแค่ 2% นะคะกำลังกำสหรัฐไว้ในมือค่ะ 자, 미국이 전 세계를 지배하고 있는데 그 미국을 잡고 있는 나라가 누구예요? สหรัฐนะคะมีอิทธิพลในการควบคุมโลก แต่ว่าใครคือผู้ควบคุมอเมริกาอีกทีหนึ่งคะ 예, 유대인들이에요, 유대인들. คือชาวยิวใช่ค่ะชาวยิวค่ะ 유대인이 이 세상을 지배하고 있다라는 게 맞는 말입니다. ก็คือพูดได้เลยค่ะว่าชาวยิวนะคะกำลังปกครองโลกนี้อยู่ค่ะ 여러분, 오랫동안 벌어진 쓸모없는 땅이었습니다. คือเมื่อก่อนนะคะอิสราเอลนะคะเคยเป็นแผ่นดินที่ถูกทิ้งล้างมานานและไม่มีประโยชน์ค่ะ 그런데 이제는 에덴 동산 같이 되었습니다. แต่ว่าตอนนี้นะคะกลับกลายเป็นเหมือนสวนเอเดนแล้วค่ะ 비가 거의 오지 않는 땅, แผ่นดินที่ไม่มีฝนตก 비를 흡수해 버리는 땅, แผ่นดินที่เมื่อฝนตกลงมาแล้วก็หายไปในทันที 식물이 자라기에 불가능한 땅이었습니다. เคยเป็นแผ่นดินที่พืชพันธุ์นะคะไม่สามารถเติบโตขึ้นได้ค่ะ 그래서 완전히 1천 년 동안 버려진 땅이었잖아요. และเป็นแผ่นดินที่ถูกลกล้างและทิ้งล้างเอาไว้ค่ะ 그 땅이 지금처럼 될 것이라고는 어떤 사람도 생각을 못했습니다. และไม่มีใครสักคนเดียวนะคะที่คิดว่าแผ่นดินอิสราเอลจะได้กลับมาเป็นแผ่นดินที่สวยงามอีกครั้งแบบนี้ค่ะ 근데 하나님은 기적을 이뤘지 않습니까? แต่ว่าเพราะเป็นปาฏิหาริย์การอัศจรรย์ของพระเจ้าใช่ไหมคะ 그리고 전 세계에 흩어져서 가는 곳마다 노예 생활을 했고 죽음이 따라다니는데 이제는 자기 땅으로 돌아가서 이제 편안히 거하고 있습니다. และชาวอิสราเอลนะคะก็กระจายกระจายไปทั่วโลกและต้องทนทุกข์กับการเป็นทาสและความตายก็คอยติดตามชีวิตเขาตลอด แต่ตอนนี้พวกเขากลับไปยังแผ่นดินของตนเองและอาศัยอยู่ในความสงบสุขแล้วใช่ไหมคะ 지금은 또 강국이 되었잖아요. เป็นประเทศที่แข็งแกร่งแล้วค่ะ 자, 그래서 이 유대인들은 지금 현재 이 세계 최대 정치 군사 미국을 지배하고 있습니다. และชาวอิสราเอลนะคะกำลังควบคุมการเมืองและกองทหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ 예, 그리고 세계 에너지를 또 지배하고 있죠. และกำลังปกครองพลังงานทั่วโลกค่ะ 세계 식량도 지배하고 있습니다. และปกครองอาหารทั่วโลกค่ะ 예, 그리고 세계 언론과 정보를 지배하고 있습니다. ปกครองข้อมูลและสื่อทั่วโลกค่ะ 또 세계 금융을 지배하고 있는데요. และยังปกครองการเงินทั่วโลกด้วยค่ะ 그들이 이렇게 할 수 있었던 것은 하나님께서 그렇게 해주셨기 때문입니다. สิ่งที่พวกเขาสามารถทำแบบนี้ได้เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงทำให้มันเกิดขึ้นค่ะ 그런데 에스겔 36장 22절 말씀인데요. เอเสเคียลบทที่ 36 ข้อที่ 22 นะคะ 자, 제가 쉽게 좀 설명을 했는데 같이 한번 읽어보겠습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ 하나님이 이스라엘을 멋지게 회복시켜 주신 ให้สวย 이유는 งาม 세상 เพื่ 모든 อที่จะ 사람들에게 บอกให้คนทั้งโล 하나님이 กได้รู้ว่า 진짜 살아계신 พระเจ้าทรงมีอยู่ 분이라는 จริง 것을 알려주시기 위해서입니다. 그렇죠. 자, 이스라엘을 왜 회복시켜 주셨다고요? บอกไว้ว่าเหตุผลที่พระเจ้าทรงฟื้นฟูอิสราเอลให้สวยงามคือเพื่ออะไรคะ 네, 그것은 성경은 사실이고 하나님이 살아계신다는 것을 여러분들에게 알게 해주기 위해서 이스라엘을 회복시켜 주신 겁니다. เพื่อให้รู้ว่าพระคัมภีร์เป็นความจริงและพระเจ้ามีอยู่จริงผ่านการฟื้นฟูอิสราเอลค่ะ 자, 이스라엘을 통해서 하나님이 살아계신 것 믿을 수 있습니까? ผ่านเรื่องราวของชาวอิสราเอลอะค่ะเราสามารถเชื่อได้ไหมคะว่าพระเจ้าทรงมีอยู่จริง 성경이 사실인 게 믿어지는가요? แล้วพระคัมภีร์เป็นความจริงอะค่ะเราสามารถเชื่อได้ไหมคะ 네, 그래서 이스라엘 민족의 회복의 의미를 잠시 확인해 보도록 하겠습니다. เดี๋ยวเราจะลองมาดูความหมายของการฟื้นฟูชนชาติอิสราเอลสักครู่ค่ะ 네, 첫 번째는 하나님의 말씀은 반드시 이루어진다. ประการแรกนะคะพระวจนะของพระเจ้าจะสำเร็จแน่นอน 하나님께서 예언하신 성경 말씀들이 모두 이루어졌습니다. ทุกสิ่งที่ได้เกิดขึ้นตามที่พระเจ้าทรงทำนายไว้ในพระคัมภีร์ค่ะ 네, 하나님의 말씀은 반드시 이루어지는 거예요. พระวจนะของพระเจ้านะคะจะเกิดขึ้น 네, แน่นอน 그리고 두 번째는 이스라엘 회복은 세상 끝이 가까웠다는 것을 말하고 있습니다. ประการที่สองนะคะการฟื้นฟูของอิสราเอลหมายความว่าการสิ้นสุดของโลกใกล้เข้ามาแล้วค่ะ 그래서 우리가
구원받을 수 있는 기회도 많지 않다는 얘기입니다. คือทำให้เรารู้ว่าระยะเวลาที่จะทำให้เรามีโอกาสได้รับความรอดนะคะมันเหลือน้อยลงทุกทีค่ะ 자, 무화과 나무는 이스라엘을 상징하는 나무입니다. ต้นมะเดื่อนะคะเป็นสัญลักษณ์ของอิสราเอลค่ะ 그래서 무화과 나무의 성장 상태를 따라서 계절을 알 수 있는 거예요. สามารถรู้ฤดูกาลจากสภาพการเจริญเติบโตของต้นมะเดื่อได้ค่ะ 자, 보면 무화과 나무는 이스라엘을 상징하는 나무인데요. ก็ต้นมะเดื่อนะคะเป็นสัญลักษณ์ของอิสราเอลค่ะ 네, 그 가지가 예나지고라는 말씀은 이스라엘을 회복을 얘기하는 겁니다. และกิ่งอ่อนนะคะหมายถึงการที่อิสราเอลนะคะจะได้รับอิสรภาพและกลับคืนสู่แผ่นดินเดิมค่ะ 그리고 잎사귀를 낸다는 것은 그들이 강국이 될 것을 말씀을 하는 겁니다. ส่วนการออกใบนะคะก็คือหมายถึงการฟื้นฟูประเทศมหาอำนาจค่ะ 여름이 가까웠다라는 것은 이스라엘이 회복이 되어서 여름이 가까웠다는 것은 이스라엘 회복을 얘기하는 것이고 예수님의 재림이 가까웠다는 것을 설명을 하고 있는 겁니다. ส่วนฤดูร้อนนะคะหมายถึงการที่อิสราเอลได้ฟื้นฟูขึ้นมาและยังมีความในว่าการเสด็จมาครั้งที่2ของพระเยซูใกล้เข้ามาแล้วด้วยค่ะ 예, 여름이 가까운 줄을 아나니 그것은 예수님의 재림이 가까웠다는 것을 우리에게 알게 해주는 거예요. คือพระเจ้ากำลังทำให้เราเห็นทั้งหมดนี้ว่าท่านจงรู้ว่าฤดูร้อนใกล้เข้ามาแล้วและบุตรแห่งมนุษย์ก็ใกล้จะมาถึงที่ประตูแล้ว 그리고 세 번째는 우리가 구원받을 수 있는 날이 얼마 남지 않았다라는 겁니다. และอย่างที่3นะคะความหมายก็คือเหลือเวลาไม่มากแล้วที่เราจะสามารถได้รับความรอดได้ค่ะ 그리고 네 번째는 하나님의 말씀에 무관심하고 불순종한 사람은 반드시 심판이 있다라는 겁니다. ความหมายอย่างที่4นะคะก็คือผู้ที่ไม่สนใจและไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าจะต้องเผชิญกับการพิพากษาอย่างแน่นอนค่ะ 이스라엘 백성들은 하나님의 말씀에 관심이 없었잖아요. คือชาวอิสราเอลก็เหมือนกันใช่ไหมคะไม่มีความสนใจในพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 이 육신적인 문제, เป็นปัญหาของทางด้านเนื้อหนังร่างกายค่ะ 잘 먹고 잘 사는 것에만 관심을 가졌습니다. คือมีความสนใจแต่การกินอยู่ของตัวเองค่ะ 그래서 많은 우상들을 섬겼습니다. แล้วก็เลยไปบูชาพระอื่นรูปเคารพอื่นรูปปั้นอื่นค่ะ 우리도 마찬가지입니다. พวกเราก็เหมือนกันค่ะ 하나님의 말씀에 관심이 없고 เราเคยเป็นคนที่ไม่เคยสนใจในพระวจนะของพระเจ้ามาก่อน 세상 것에만 온통 관심이 있는 거예요. และมีแต่ความสนใจในเรื่องของทั้งโลกค่ะ 그렇게 되면 하나님의 심판을 피할 수 없을 겁니다. พระเจ้าทรงทำให้เรารู้ว่าผู้ที่ไม่สนใจและไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระองค์จะต้องประสบกับการพิพากษาอย่างแน่นอนค่ะ 우리가 하나님의 살아계심을 알았다면 우리는 예수 그리스도를 통해서 나의 모든 죄를 용서받고 그리고 영원한 천국에 갈 수 있는 마음이 돼야 되는 거예요. คือเราจะต้องมีจิตใจและยอมเปิดใจนะคะว่าพระเยซูนะคะจะทรงช่วยเราให้รอดจากนรกและสามารถขึ้นสวรรค์นิรันดร์ได้ค่ะ 네. 예수님께서 이제 오실 날이 얼마 남지 않았습니다. และวันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกครั้งนะคะ เหลือเวลาไม่มากแล้วค่ะ 예수님께서 이 땅에 공중재림하시면 우리는 완전히 새로운 모습으로 변화가 됩니다. ในตอนที่พระเยซูเสด็จกลับมาบนโลกใบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนั้นนะคะเราจะเปลี่ยนเป็นร่างกายที่ต่างไปจากเดิมค่ะ 여러분 이 애벌레가 나비가 되는 거 잘 아시죠? ทุกคนคะหนอนนะคะเมื่อมันโตมันจะกลายเป็นผีเสื้อใช่ไหมคะ 자, 이 모습하고 조금 더 보기 좋아요 아니면 완전히 다른 모습이에요? คือหนอนนะคะมันจะค่อยๆสวยขึ้น หรือว่ามันอยู่ๆมันก็สวยเป็นผีเสื้อเลยค่ะ 우리도 완전히 다른 모습으로 변화가 되어서 예수님을 만나게 될 겁니다. เราก็เหมือนกันค่ะเราจะค่อยๆสวยขึ้น และเมื่อวันที่พระเยซูเสด็จกลับมานะคะ เราจะกลายเป็นสวยเหมือนผีเสื้อในพริบตาเดียวค่ะ 말씀을 한번 읽어보겠습니다. เราจะอ่านพระวจนะด้วยกันนะคะ
보라 내가 너희에게 นี่แหละ 비밀을 ข้าพเจ้ามี 말하노니 ความ 우리가 ลับ 다 ลึก 잠잘 ที่ 것이 จะบอกกับพวก 아니고 ท่าน 마지막 나팔의 คือเราจะไม่ร่วงหลับหมดทุกคน 나팔 แต่จะถูก 소리가 เปลี่ยนใหม่ 죽은 ทุก 자들이 คน 썩지 아니할 것으로 다시 살고 우리도 변하리라. 이 보면 순식간에 호련히 변화할 것이다라고 말씀을 하셨습니다. ก็คือพระเจ้ากำลังบอกว่าเราจะถูกเปลี่ยนใหม่ 여기에 변화는 완전히 다른 몸, 부활을 얘기하는 겁니다. ถูกเปลี่ยนใหม่ทุกคนนะคะ ก็คือเปลี่ยนร่างกายที่แตกต่างจากเดิมไปโดยสิ้นเชิงค่ะ 자, 이것은 휴거에 대한 말씀입니다. กำลังพูดถึงความปิติยินดีค่ะ 자, 귀에는 우리를 무한정 기다려주지 않습니다. โอกาสในตอนที่พระเยซูเสด็จกลับมาอีกครั้งนะคะ ร่างกายเราจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงค่ะ 우리가 기회를 붙잡아야 되는 거예요. และเราจะต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ค่ะ 말씀이 전해지는 이런 시간들이 하나님께서 우리에게 기회를 준 시간들이에요. คือการที่เรามีเวลาได้มาฟังพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ค่ะ เป็นเวลาที่พระเจ้าทรงประทานให้เราค่ะ 노아 시대에 방주 문이 닫힌 후에 아무도 방주를 탈 수 없었습니다. ในตอนสมัยโนอาห์ก็เหมือนกันค่ะ ตอนที่เรือประตูถูกปิดแล้วค่ะ มันไม่เปิดอีกเลยใช่ไหมคะ 예수님께서 공동체를 하시면 더 이상 구원받을 수 있는 기회는 없습니다. ในตอนที่พระเยซูเสด็จกลับมาแล้วค่ะ เราไม่มีโอกาสที่จะได้รับความรอดอีกแล้วค่ะ 성경에는 휴거에 관한 말씀들이 많이 나와 있어요. เกี่ยวกับคำพูดการที่พระเยซูจะยกเราขึ้นไปสู่สวรรค์นะคะ ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์เยอะแยะมากมายค่ะ 하나는 데려감을 당하고 하나는 버려짐을 당할 것이라. ผู้หญิงสองคนจะโม้แป้งด้วยกันจะทรงรับไปคนหนึ่ง จะทรงละไว้คนหนึ่ง 자, 예수님께서 공동체를 하시면 어떤 일이 벌어지는가요? คือพระเยซูนะคะจะทรงรับไปคนหนึ่งและจะทรงอะไรคะ 자, 두 사람이 밭에서 두 사람이 밭에 있죠. คือสองคนนี้นะคะกำลังโม้แป้งอยู่ค่ะ 두 사람이 내려가고 있죠. และอีกสองคนนะคะกำลัง 두 사람이 잠을 자고 있는데요. ส่วนอีกสองคนนะคะกำลังนอนหลับ 자, 예수님께서 공동체를 하시면 이제 이런 일이 발생이 되는 겁니다. ถ้าพระเยซูเสด็จกลับมานะคะสถานการณ์ก็จะกลายเปลี่ยนเป็นแบบนี้ค่ะ 자, 우리 가운데도 마찬가지입니다. พวกเราก็เหมือนกันค่ะ 갑자기 이런 일이 오는 거예요. ก็จะเกิดเรื่องราวแบบนี้โดยกระทันหันค่ะ 여기 보면 휴거되는 정확한 날은 아무도 모른다라고 성경에 나와 있습니다. แต่พระคัมภีร์ก็กล่าวไว้นะคะว่าเราไม่สามารถทราบวันที่แน่นอนของการขึ้นไปยังสวรรค์ได้ค่ะ 주의 날은 도적같이 오리라라고 온다라고 말씀하셨습니다. และไม่มีใครรู้เรื่องวันหรือเวลาแม้แต่บรรดาทูตสวรรค์หรือพระบุตร 생각지 않은 때에 예수님께서 오신다라고 말씀하신 거예요. และกำลังบอกว่า เพราะในเวลาที่ท่านไม่คิดไม่ฝันนั้นบุตรมนุษย์จะเสด็จมาค่ะ 여기 보시면 우리는 지금 현재 마지막 시대에 살아가고 있습니다. เรานะคะกำลังอาศัยอยู่ในยุคสุดท้ายอยู่ค่ะ 그래서 예수님께서 이제 공중재림 하시면 구원받은 사람들은 다 예수님을 만나게 될 거예요. ถ้าพระเยซูเสด็จกลับลงมานะคะ พระองค์นะคะจะทรงรับผู้ที่เป็นบุตรของพระองค์หรือได้รับความรอดแล้วขึ้นไปอยู่บนสวรรค์กับพระองค์ค่ะ 그리고 구원받지 못하게 되면 심판이 기다리고 있습니다. แต่ว่าถ้าคนคนนั้นยังไม่รับความรอดจะมีการพิพากษารออยู่ค่ะ 요한계시록 22장에 나온 말씀인데요. เป็นพระวจนะในวิวรณ์นะคะ 이 보시면 지금 현재 우리가 살고 있는 시대는 마지막 시대예요. 마지막 시대. เรากำลังอาศัยอยู่ในโลกยุคสุดท้ายค่ะ 그리고 7년 환란의 기간이 이제 있습니다. และเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาความยากลำบากระยะเวลา7 ปีค่ะ 그리고 7년 환란이 끝나면 예수님께서 지상재림을 하셔요. และหลังจากผ่านไป7 ปีนะคะ วันที่พระเยซูเสด็จกลับมาอีกครั้งก็จะใกล้เข้ามาแล้วค่ะ 그리고 사단은 무재림에 갇히게 됩니다. และซาตานนะคะก็จะลงหลุมไปในวันลงไปที่หลุมที่ไม่มีวันหลุดพ้นกับคนที่ไม่ได้รับความรอดค่ะ 예수님께서는 이 세상을
다시 창조를 해요. และพระเยซูนะคะก็จะทรงสร้างโลกใหม่ขึ้นมาอีกครั้งค่ะ 예, 그게 바로 이제 천년 왕국이라고 얘기할 수 있습니다. เป็นโลกระยะเวลาพันปีค่ะ 예, 그래서 구원받은 사람은 예수님과 함께 천년 동안 왕노릇 한다라고 예, 나와 있어요. ในวิวรณ์นะคะก็มีกล่าวถึงอาณาจักรพันปีที่พระเยซูนะคะจะทรงเสด็จอยู่ด้วยค่ะ 예, 천년이 끝나면 영원한 천국으로 가게 되겠죠. และหลังจากจบอาณาจักรพันปีนะคะก็จะได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์นิรันดร์กับพระองค์ค่ะ 근데 구원받지 못한 사람은 음부에 갇혔다가 마지막에 심판을 받고 영원한 지옥으로 가게 됩니다. สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับความรอดนะคะ ก็จะได้ตกนรกไปรับความทุกข์ทรมานชั่วนิรันดร์ค่ะ 자, 우리가 하나님을 알고 하나님의 사랑을 깨닫고 영원한 천국에 갈 수 있는 그 기회는 지금이 마지막이다라는 거예요. คือกำลังบอกว่าเราอยู่ในยุคสุดท้ายที่มีโอกาสที่จะได้รู้จักพระเจ้ารู้จักความรักของพระองค์ค่ะ 야, 그래서 우리는 구원받을 기회가 많지 않습니다. กำลังบอกว่าโอกาสที่เราจะได้รับความรอดนะคะมันเหลือน้อยมากแล้วทุกทีค่ะ 예, 그래서 여러분들을 이렇게 초대해서 하나님의 말씀을 전하고 있는데요. ก็เลยเชิญชวนทุกคนมาที่นี่แล้วก็กำลังประกาศพระชนะของพระเจ้าให้ฟังกันอยู่ใช่ไหมคะ 이번 시간에는 우리가 어떻게 신앙생활을 잘할 수 있느냐 그런 말씀들이 아니에요. แต่ว่าสำหรับเนื้อหาบรรยายของเราในครั้งนี้ค่ะไม่ใช่เอาไว้สำหรับการที่จะใช้ชีวิตอย่างไรให้ดีต่อไปนะคะ 예, 어떻게 하면 영원한 천국에 갈 수 있는지를 여러분들에게 말씀을 통해서 알려드리는 겁니다. เป็นคำกล่าวจากพระคัมภีร์นะคะว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะมีความเชื่อที่มั่นคงในการที่เราจะสามารถขึ้นไปอยู่บนสวรรค์นิรันดร์ได้ 예, 우리가 천국 가기 위해서는 가장 먼저 하나님이 살아계신다는 것을 알아야 돼요. คืออย่างแรกเลยนะคะที่เราต้องมั่นใจและรู้ก่อนก็คือพระเจ้าทรงมีอยู่จริงค่ะ 예, 그리고 성경이 하나님의 말씀이다라는 것도 믿어져야 되는 겁니다. และเราจะต้องเชื่อว่าพระคัมภีร์เล่มนี้ค่ะเป็นพระชนะของพระเจ้า 자, 그리고 내가 하나님 앞에 어떠한 운명인지도 알아야 되는 거예요. และเราจะต้องรู้ว่าชะตากรรมของเราอะค่ะอยู่ใต้กำพระหัตถ์ของพระเจ้าค่ะ 내가 과연 천국에 들어갈 수 있는가 아니면 천국에 못 들어가는가. และเราต้องรู้ว่าชะตากรรมของเราอะค่ะเราสามารถขึ้นสวรรค์ได้หรือเรากำลังจะไปนรกอยู่ 예, 하나님은 거룩하신 분입니다. พระเจ้ากำลังจะอยากบอกให้เรารู้เรื่องนี้ค่ะ 어떠한 작은 죄도 용납지 않는 분이에요. 어떠한 작은 죄도 용서하지 않는 분입니다. และพระเจ้านะคะเป็นผู้ที่พิพากษาเราแน่นอนแต่ว่าพระองค์ก็เป็นผู้ที่จะอภัยเราด้วยค่ะให้อภัยเราด้วยค่ะ 그래서 모든 사람은 지옥으로밖에 갈 수가 없어요. ดังนั้นพระองค์จึงไม่อยากให้เรานะคะตกนรกค่ะ 그래서 하나님은 우리에게 천국으로 가는 길을 알려주기 위해서 성경을 주셨습니다. เพื่อที่พระองค์นะคะกำลังอยากให้เรารู้วิถีทางในการไปสวรรค์เลยมอบพระคัมภีร์เล่มนี้ให้เราค่ะ 예, 남은 이제 두 번의 말씀이 있는데요. คือเรายังเหลือพระคำอีก2 ตอนนะคะ 예, 아주 중요한 말씀입니다. เป็นพระชนะที่สำคัญมากค่ะ 예, 잘 들어서 꼭 천국 갈 수 있는 그런 확실한 믿음을 가졌으면 좋겠습니다. อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังและทบทวนความเชื่อหรืออยากให้ตัวเองมีความมั่นใจในความเชื่อว่าเราจะสามารถขึ้นสวรรค์ไปอยู่กับพระเจ้านิรันดร์ได้ค่ะ 예, 다음에 중요한 말씀이 있어서요. 제가 조금 더 일찍 마쳤습니다. ก็เพื่อที่จะให้ทุกคนนะคะตั้งใจฟังในพระชนะตอนต่อไปก็เลยเลิกไวกว่ากำหนดค่ะในชั่วโมงนี้ 예, 좋죠? ดีใช่ไหมคะ 예, 다음 말씀 잘 들어주세요. ก็สำหรับตอนต่อไปนะคะก็ขอตั้งใจฟังได้ใช่ไหมคะ 네, 기다리겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 하나님 아버지 감사드립니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดา 이 자리에 참석하신 모든 분들이 하나님의 살아계심과 성경이 사실인 것이 마음속에 믿어질 수 있도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้ทุกคนที่นี่ได้รู้ว่าพระคัมภีร์เป็นความจริงและพระเจ้าทรงมีอยู่จริง 그리고 하나님 앞에 솔직한 마음으로 또 자신이
자신의 운명이 어떻게 될 것인지 알 수 있는 시간을 가질 수 있도록 도와주십시오. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เป็นช่วงเวลาที่เราได้รู้ว่าชะตากรรมของเราเมื่ออยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์เราจะตกนรกหรือขึ้นสวรรค์ 정직한 마음을 가지고 말씀을 들을 수 있도록 도와주십시오. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เรามีความตั้งใจที่อยากจะฟังพระชนะของพระองค์ด้วยเถิด 그래서 모든 사람들이 천국에 갈 수 있도록 도와주십시오. และขอพระเจ้าทรงช่วยพวกเราทุกคนที่นี่ให้ขึ้นสวรรค์ไปอยู่กับพระองค์ด้วย 예수님 이름으로 기도드렸습니다. อธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ 아멘. 네, 수고하셨습니다. ขอบคุณมากค่ะ